โยโสภะคะวะอะระหะสัมมาสัมพุทโธภวะคะโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสการเรหิยะตารังอารปิเตหิอภิปุชยามะสาธุโนปันเตภะคะวะสุจิรัปปารินิพุตโตปิปัจฉิมาชนตานุกัปปมานะปฏิคันหาตุธัมมะกังทีคารตะอิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทโธภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะโตธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิธรรมยังโคทาสะภะคะวะโตปุปภาคณมการันเทวาพุทธานุสตินยัญจการโรมาเสยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโคปะนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิตติสัตโตอะภุคาโตอิติปิโสภะคะวะอะระหะสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทมนุสโรพุทโธภะคะวาเตธรรมยังพุทธาภิขิติงกะโรมาเสยพุทธวะระหันตวรตาภิกขุนาภิยุตโตพุทธาภิญาณกรุณาหิสัมมาคัตโตโอเตสิโยสุจนะตังกัมมรังวสุโรวัตตมังกัมมรนังศิลสาทิเนนทังพุทธปานินังสารณะเทวมุตตมังปัฏฐมนุสติทานังวันตามิตังสิเรนังพุทธสาหันจะมิทาโสวะพุทโธเมสาวิกิสโรพุทโธทุกขัสสะกาตาจะวิทาตาจะหิตาสเมพุทธัสสะหังนิยาเตมิสริรันชีวิตันทิทังวันทันโตหังจริสามิพุทธัสเสวสุโพธิตังนาติเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสะตวะเอนะวะ
อายังสัตตุสาสเนพุทธะเมวะนามาเนนะยะปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเอสุงกาสเตชะสากายนวาจายวเจตสาวาพุทเทอุคมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันนาตุอาตยันตังอลันตะเรสังวริตุงวะพุทเทธรรมยังธรรมานุสตินยังการุมาเสยอวะหะตาภะคะวะตาธัมโมอันติอิโกอาการลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโอวิญโยวิเตธรรมยังธรรมาภิกิติงการุมาเสยอวะอาตาติคุณโยอวะเสนะสายโยโยมะปะปังกัปปริยัติวิโมกขเมโตอัมโมกุโรกัปปตนะอัตตาริหาริวันตะมหากามหาระวรตัมมะเมตังอัมโมโยสัพพปานิการนังเทวมุตตะมังพุทธิยานุสติทานังวะอามิตาติเรนังอัมมะสาหันจามิตาโสวะธัมโมอาวิกิสโรอัมโมทุกขาสัทธาตาจาวิตากายตาสะเมธัมมะอังนิยาเตมิสาริลาอิวิทันติทังวันตัตโตหังจาริสามิตัมมะเอวสุตัมมะตังนาติเมกรณังอัญญะธัมโมเมสารณะวรังเอเตนะสากวะเอนวัตไตอาตุสาสเนอัมมะเมวะนะมะเนนะยะปุญญังปัสสุตังอิทาอาเปปิอะอะระยาเมมะเอกาสเตชะสากายนวาจายวเจตสาวาธัมเมกุกามังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันนาตุอาเสยันตังอลันตะเรสังวริตุวะธัมเมธรรมยังสังขานุสตินยังการุมาเสยโตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆตามิอิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติกายะตาริปุริสายุคานิอาปุริสาปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยอาหุนายโยอาทินายโยอันทาริการณิโยอนุอาระปุญญเขโยอาสาติธรรมยังสังฆาภิกิติงการุมาเสยอัมมะโตโอปฏิปัติคุณาทิโยโตโยตัพพิโตอริยบุคคารสังฆเสโตทิลาทิธรรมปวารานสายกายติโตวันตะมหา
อามาริยานาคานังสุสุตังอังโคโยอาปัปปะนินังสารนังเทวมุตตะมังอาติยะโนสติตานังวะอามิตังสิเรนังสังฆาหันจามิตาโอวาสะโอเมอาวิกิสโรอังโคตุขัสสะตาตาดาวิตาอหิตาสะเมตังคานิยาเตมิสาริลาชีวิทันจิตังวันตะโตหังจาริสามิตังคาโสปฏิปันนตังนาติเมสารนังอัญญะตังโคเมสารนังวรังเอเตนะสะยาวะเกนะวะอายะอาตุสาสะเนตังภะเมวะอะมะเอนะยะปุญญังปัสสุตังอิตาสัพเพปิอันตรายามิมะเหสุกัสสะเตชะสังกายนวาจายโวติทัสสาวะอังเคกุกัมมังปะกตังมะยายังสังโฆปฏิคันหาตุขเจยันตังอาลันตะเรสังวริตุวะสังเฆสมันตาจักวาเรสุอัตตรขันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมขะทังสักเคกาเมจารุเปจิริสิการตเตจันตริเควิมาเนติเปรเตจักขาเมตารุวนาคหะเนอาวาสุมอิเคเตอุมาจายันตุเทวาชารัธาราวิสาเมยาคาคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิราวัจนังสาตโวเมสุนันตุพุทธัสสนการโรอายัมปะทันตาอัมมัสสวนการโรอายัมปะทันตาสังฆยิรูปาชนาการโรอายัมปะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณะอัจฉมิตามังสรณะอัจฉมิสะอังสรณะอัจฉมิตุติยัมปิบุตตังสรณะอัจฉมิตุติยัมปิสังฆังสรณังอัจฉมิตุติยัมปิสังอังสารนังอัจฉมิตติยัมปิพุทธังสารนังอัจฉมิตติยัมปิธัมมังสารนังอัจฉมิตติยัมปิสังฆังสารนังอัจฉมิสัมพุทเตอัตตเวสัญจะทวาตสัญจะสหัสสะเกปัญจะสัตตสหัสสะนินามามิสิลาหังเตสังธรรมันจะสังปัญจะอาตเรนะนามา
การานุภาเวนะหันตวา สาเปอุปัตตะเว อเนกาอันตรายา ปิวินาสัน ตุ ตุ อาเสสะโตสัมปุนเต ปัญจปัญ ยาสันจะจตุวิสติสหัสสะเก ปัญจ สั สั ต ต ตสหัสสานินามามิ สิรสาเอสัง ธัมมันจะสังอันจะอาทะเรนันนามามิหังนัมการานุภาเวนะหันตวาสะเปอุปัฏฐ เวอเนกาอัน ตารายาปิวินันสันตุอาเสสะโตสัมปุนเตนะวันตารสะเตอัตตจัตตาริสสหัสสะเกวิสติสัตตสหัสสามินามามิสิรสาอหังเตสังธรรมันจะสังอันจะอาทะเรนันนามามิหังนัมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสัตโต นะโม อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากาตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธาสีลติติโนนะโมอุปมาตยารัตถัสสะรัตนัตตยาสัสสะตุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสะปินะโม ปาราปะ ปาเวนะวิคัจฉันตุปัตตวานะ นะโมปารา นุปาเวนะสุวัตติโหตุสัพพะ ตานะโมปาราปะ เตเจนะวิธิมมิโห มิเตชะวะ57พาหุเทวามนุสาจามะปารานิอาจินตยุง อากังขมาลา โสทานังรูหิมังคลมวนตมังอาเสวนาจะปาลานังปันนิตานันจะเสวนา โอจะโอจะนิยานังเอตัมมัง คลมวนตมังปฏิรูปเตสวะสุโสตปุม เอจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิติจะเอตัมมังปลมุตตมัง ภาอุสัจจัน จะสิบปัญจวินัยโยจะสุสิกิโตสุภา สิโตสยาม วาจาเอตัมมังปลมุตตมัง ปาตาปิตุอุปัฏ ทานังปุตตะทารัสสะสังฆโห อนาคุลา จักกัมมันตาเอตัมมังปลมุตตมัง ทานันตธรรม มัจจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัต จอนิกรรมานิธัมมังปลมุตตมัง ภารติวิร ร ติ ติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปโมตัวจะตัมเมสุเอตัมมังปลมุตต ตมังคารวะ จะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญตา ทาเลนะธรรมะ สวนังเอตัม
มังกลมุตตมังคันติจะโสวจัสสตาสมณานันตทัสสนองกาเลนะธัมมัสสะกัจจาเอธัมมังกลมุตตมังตะโพจะพระมัจจริยันจะอริยสัจจานาทัสสนังนิโอนัสสัจจิกิริยาจะเอธัมมังกลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนกัมปฏิอโศกังวิราชังเพมังเอธัมมังกลมุตตมังเอตติสานิกัตตวานัสสะปัตตมปาราทิตาสัพพันตส่วนถึงปัจจันติกันเตสังมังกลมุตตมันติ86เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาหาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิกทาเยตรัตระโภภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทาเวเมภิกขเวปัปปจิเตนันเสวิตาปายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกาโนโยโกเอโนโมปุถโธชนิโกอนาริโยอนัตตสันติโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐาโนโยโคทุกโขอนาริโยอนัตตสันติโตเอเตเตภิกขเวอุโปอันเตอนุปกัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุนตาจักกุกรณียานกรณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิมปานายะสังวัตติกตมาจะสามิภเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุนตาจักกุกรณียานกรณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิมปานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกมัคโคไสยทิตาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุนตาจักกุกรณียานกรณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะเนมปานายะสังวัตติอิทังโอปันภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสปิทุกขาอังปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันโตทุกขาอิทังโอปานาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังญายะ
ตัณหาโวโนปวิกานันติราคะสะกตาตราตราปินันติเนสัยยะติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะเอกเวทุกขนิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรธจาโคปฏินิสักโคมุตติอนาลโยอิทังโคปนะเอกเวทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคสัยยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิ ทังทุกขัง อริยสัจจันติเมเวกเวปุมเปอนันโนสุเตสุตัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมเวกเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมเวกเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมเวกเวปุมเปอนันโนสุเตสุตเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมเอกเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเอนันติเมเอกเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันติเมเอกเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสัจจิกาตัพพันติเมเอกเวปุมเป
อนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโฆปณิทังทุกขานิโรธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมเวปุเมอนันเตสุเตสุตมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุตมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโฆปณิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพนติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุตมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโฆปณิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุตมเมสุจักขุงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิยาวกิวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังอวาหสาการังยะถาโอตังญาณทัสสนังนะสุวิสุนตังอโหสิเนวตาวาภิกขเวสเทวเกโลเกสัมมาระเกสัพรหมเกสัสสมณะมณิยาปัจจายสเทวมนุษยอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจสุเอวันติปริวัตตังอวาหสาลังยะโอตังญาณทัสสนังสุวิสุนตังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกสัมมาระเกสัพรหมเกสัสสมณะพรหมณิยาปัจจายสเทวมนุษสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโอนโตปัจจัญญาสิงญานันจะปนเมทัสสะอุตตปาติอโคปาเมวิมุตติอายมันติมาจาตินัตติธานิปุนัพพโวติอิธรรมโวจะปะคะวาอัตตมนาอัตตวะกิยาภิกขุสิตังอภินันทงอิมัตสมินจะปนวัยยาการนัสสมิอัญญมาเนอายัสสมโตโกนทัญญัสสวิราชังวิตมรังธรรมจักขุงอุตตปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัมปันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะปะคะวตาธรรมจักเกภูมิมาเทวาธรรมนุสาเวสงเอตัมภะคะวตาภาราณสียังอิสิปตเนมิกตาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติย
อัปปติวัตติยังสมเนนวาพรหมเน นวะ เทเวนวามาเรนวาพรหมุนาเกณจิวาโลกัสสเมนติ อุมานังเทวานัง สัตตังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงจาตุมมหา ละอิกาก านังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตตมนุน สา เวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวา อัตตมโนสา เวสุงยามานังเทวานัง สัตตังสุตวาตุสิตาเทวะ วาสันตมนุนสาเวสุงตุสิตานังเทวาสัตตังสุตวานิมมานรติเทวา อัตตมโนสา สาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัน ตัง สุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวา อัตตมโนสา เวสุงปรนิมมิตวสวัตติ นะ เทวานังสัตตังสุตวาพลัมมปริจจัจจาเทวาสั อั ต ตตมโนสาเว สุงพลัมมปริจจัจจานังเทวานังสัตตังสุตวาพลัมมปโรหิตาเทวา อัตตมโน นุสสาเวสุงพลัมมปโรหิตานังเทวาสัตตังสุตวามหาพรหมเทวา อัตตมโนสา เวสุงมหา ปัมมะ นังเทวานังสัตตังสุตวาปริตตาภาเทวา อัตตมโนสาเวสุปริตตาปานะเอวะ วานังสัตตังสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัตตมนุส สา เวสุงอัปปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอาภัสสราเทวา อัตตมโนสา สาเวสุงอาภัสสรานังเทวา นัง สัตตังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงปริตตสุภานัง เอวะ อนังสัตตังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสั อั ง ตตมโนสาเว สุงอัปปมาณสุภานังเทวานังสัตตังสุ ตวา สุภกินนหากาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงสุภกินนหากานัง เท วานังสัตตังสุตวาเวหัปปาลา เอวะอัตตมโนสาเว เวหัปปาลานังเทวานังสัตตังสุตวาอวิหาเทวาสัน อัตตมโนสา สาเวสุงอวิหานังเทวา นัง สัตตังสุตวาอัตตปปาเทวาสันตมนุน สา เวสุงอัตตปปานังเทวานังสัต ตัง สุตวาสุทัสสาเทวา อัตตมโนสาเว สงสุตัสสานังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสีเทวา อัตต มนุนสาเวสงสุตัสสีนังเทวานังสัตตังสุตวาอากานิตตกา เอวะ สัตตมนุสสาเวสงเอตัมภะคะวตาภาราณสียังอิสิปตะเน ขะนะ
เยอนุตต ตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสัมมเน นวะพรหมเน นวาเทเวนวามาเร นวะพรหม มุนาวาเกนจิวาโลกัสสมิน เตอิติหะเตนะ กเนนะเตนะโมเตนะยาวะพลัมมโลกาสัตโตอัปปุกัสสิอายันจัตถสสหัสสีโล ปัสสะ ตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอราโร โอปะโต โลเกปาตุระโหสิอติกรรมเมวะเทวานังเทวานุ ปะวัง อัตโกภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพงกน โย อัญญาสิวัตโพงกนอัญโยติอิติหิตังอายัสสมโต โอตันโอ นัญโย ตะเว วนามังอโหสิ 63กรณียมัน ตะกุสเลนะยันตังสันตังปะตังอภิสมเมจะสัก โต อุชูจะสุอุชูจะสุอโจจะสมุตุอนัตติมานิสันตุต จตุ พระโลจะอัปปกิจโจจะสันเลากวุติสันตินตริโยจะนิปะโคย จะอาปะคะโอกุเรสุอนันุเก กิต โต โตนะจะกุตทังสมมาโยปะเรอุปวัฏยยุงสุกิโนวาเกมิโนโหตุสัพ เปอาตา อาปวันตุสุกิตัตตา เย เกจิปานะโอตัตติตาสาวาทาวราวาอนาวะ เสสะเอกาว าเยมหันตาวา มัจจิมาราสกะอนุกตุราติตาวะ เยจะอธิตถาเยจะโตเรวสันติอวิทูเรโอตาวา สัมภเวเทวะตาเปตาตา ตาภวันตุสุกิตัตตา นาปโร ปรังนิโคเปตนาติมันเยตกัตตจินังกินจิปยาโรนันยมันยัสสะทุกขมิจไสยมาตายฐานิยัง โอตาอายุตาเอปะโมต ตมนุรักเกเอวัมปิสัพปะโอเตสุมาณสัมปาวเยอปาริมา ปัญ จะสัพพะโลกัสสมิงมานะสัมภาวเยอปาริมา นังโอตา อโทจะติริยันจะอาสัมปาทังอเวรัง อาสัพพะตังติตัน จะรังนิสินโนวาสยา โนวาย าวตัสสวิกตเมโทเอตังสติงอติไทยพรัม มาเมตังวิติตัง ติดตินจะอนุปกรรมมศีลาวาตัสสเน นาสะวันโน กาเมสุวินัยยะ เอ ในจาตุกับ อาสัต ยังปุณเรติติ อัปปะมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวะ ดานิ นิสิริงสปานิไอวิจิกาสัตตปฏิยอุน นาปิสารโพโมสิกากตาเมนาคากะปริชาปฏิกามันตุโปอานิโส โสหังนะโมภะคะวะโต นะโมสัตตังนะสัมพุทธา นานัง อาเปตายัญจาก กุมาเอกราชาริสวันโนปตวิป ปปาโส ตังตังนามัสสามิอริสวันนังปตวิป ปปาสังกัด
ทะโกตาวิหาเรมุราติ ติงเยปรัมมนาเวสกุสัพปธรรมเมเตเม นะโมเตจามะ ปาลยันตุนามัตตุพุทธานังนามัต สุโพธินะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาอิมัง โส ปริตตังกัตตวาโมโร วาสามะปะหิติอติโรเกสีระคุ คุ ณ ณโนสัจจังโสใจยนุตตยาหามิสัจจกิริยมนุตตรังอาวัจจิตวา ธรรมปรังสาริตาวะ อุปเกจิเนสัจจะปรมวัตสายสัจจกิริยมกา สันติปักกาอปัตตนาสันติปาทาอวัญจนา มาตาปิตาจานิคัน จาตเวตปฏิกรรมสะสัจเจกเตไมหังมหาปัจจริโต สิกิวา เจสิโสรกัสสานิอุตตะกังปัตตวายถาสิกิสัจเจนะเม ธรรมโมนาเม สัจจปารมีติ หน้า71วิปัสสนามะ ตุจักกุมันตัสสะสิเรมะโตสิกิตสปินามัตตุสัพพปูตานุกัมปิเวสอุสสนามัตตุนาหาตกัสสตปัสสิโน นามาตุ กกุสันนาสมาระเสนาปมา ทิโด โกนากรรมนัสสนามัตตุพรหมนัสสอุสีมโตกัสสปัสสนามัต โตเวปามุตอาสาสะปะ ติอังกีรสัสสนามัตตุสักกยปุตตัสสะสิเรมโต โยอิมัง ธรรมมะเทเสสิสัพพทุกขาปโนตนังเยจาปินิ โอตาโลยะตา โอตังวิปัสสิสุงเตจนาอภิสุนา อาวิตาสารทาอิตัง เทวมนุษย์สัพยังนามัสสันติโกตมังวิชชาจารณสัมปันนังตังวิตาสารตังชาจารณสัมปันนังพุทธังวันธามโกตมันติ นะโมเมสัพ ปะพุทธานังอุปันนานังไมสินังตันนัง กโร มหาวีโรเมทังกโรมายโสสรนังกโลโลไก โต ติปังกโลจุตินนโลโกนทัญโยชนะปา โมโคมังคารโ ปุริสาสะโอสุมาโนสุมาโนทีโรเรวโตรติวัต ตโนโสปิอุณ ปันโนอโนมัตสสีจนุตตโมปตุโมโลกปัต โต นารโทวรสารถิปตุมุตตโร อาตาสารโตเมโนอาปฏิโปคาโล สุจาโตสัพพโลกะโกปิยทัสสีนารา อาโป อัตตทัสสีการุณิโก ธัมม ทั ทั ส ส สี สิ ตโมนุโทสิตโตอะสโม โลเกติโส โสจวรตังวโลปุตโสจวรโทปุตโทวิปั ปั ส สสิตาอนุปมวลสิกิปะอิตาทาเวอปุสุขตายะโก กกุสันโต อาตว วาโหโกนากมโนรนัน าอาสัพโม สิริสัมปันโนโกตโมสักกายปุงพะโว เอเตตันเยสะสัมพุทธะอเนปัสสะตะโกตโยอาเปพุทธะมะหิตามะตาเปพุทธะมะหิติกะตาเปตาสัพปรูเปเวสาระ เจอุปากตาสัพเพเตปฏิชานันติอาสัส ตานะ มุตตมังสีหนาทังตทันเตเตปริสาสุวิสารตาลัมมจักกัง ภาวะเต
เอนติโล เกอัปปฏิวัติยังอุเปตาอุตตธรรมเมหิอัตถารสหินายกาตวัตติงสลักกนุเปตาสิตยานุปยัน ทนาป ทรา ปยัปมาปปายโส สุปปาสัพเปเตมุนิกุญจลาพุทธาสัพพัญยุโนเอเตสัพเพกีนาสวาชินามหัปปปามหาเตจามหาปัญ ยาม มหัปปลามหาการุณิกา ทีรา สัพเพสานังสุขาวหาทีปานา ตา ปฏิตาจะนาเลนาจะปานิ ปฏิพันตุมหาสัส สาสรณาจะหิเตสิโนสเกวกัสสะโลกัสสะสัพเพเอเตปรายันเตสาหังศิรสาปาเต วันตาม มิปุริสุตตเมวัจสามนัสสาเจววันเมเตตถาคเตสยเน อาสเน ฐาเนขมเนจะ จะปิสัพพทา สัทธาสุเกนรักขันตุพุทธาสันติกราตุวังเอหิตวังรักขิโตสันโตหมดโตสัพพปะเยนะจะสัพพะโร ภเวเนบุตโตตา ปวัตติโตสัพพเวรมติกันโต เนปุตโต จตุวัง ภวเต เตสังสัจเจนะสีเลนะขันติเมตตาปะเลนะจะเตปิตุมเหอนุรักษ์ อันตุ อาโรกเยนะสุเขนะจะปุรัตติมัสสมิงติสาปาเคสันติภูตามะเหต ติกะ เตปิตุมเหอนุรักษ์ อัน ตุอาโรกเยนะสุเขนะจะทักกินัสสมิงติสา ภา สันติเทวามะเอติเตปิตุมเหอนุรักษ์ อันตุอาภะเยน นาสุเกนาจะปัจจิมัสสมิงติสาปาเกสันตินาคา มะหิติกะเอปิตุม อนุรักขันตุอาโรกเยนะสุเกนาจะ อุตตรัส สมิงติสาปาเกสันติยักขามะอิตติกา เตปิตุ เมอนุรักขันตุอาโรกเยนะสุเก นัตตปุริมาทิสังติตาระ ทักกิเนยวิรุณอโกปัจจิเมนวิโรปักกุเวโรอุตตรังดิสัง ตา ตาโรเตมาราชาโลกปาลายสัสสิโนเตปิตุม นุรักขันตุอาโรกเยนะสุเก นาจะอากาสาตาจะปุม มัตถาเทวานากามเอต ติกะเตปิตุเต อนุรักขันตุอาโรกเยนะสุเก นาจะนาทิเมสารนังอัญญพุทโต โตเมสรนังวรังเอเตนะ สัจวะเจนะ นาโอนตุเตจยมังกลัง ทิเมสารนัง อัญญังธัมโมเมสรนัง วรังเอนะสัจวะ เจนะโอนตุเตจยมังกลัง นาทิเมสารนังอัญญาอังโกสาร รนังวรังเอเตนะสั สั จ จเจนะโหตุเตชยมะปาระยังกิน จิรัตนังโลเกวิจจติวิวิตังปุตุรัตนัง พุทธสมนาทิตาสะโตติภ ภวันตุเต ยังกิน จิรัตนังโลเกวิจจติวิวิตังปุตุรัตนัง ธัมมาสมังนา ทิ ทิ ตั ตา สส สะ มาโสติภวัน ตุเตยังกินติรัต ตา นั นั ง งโลเกวิจจติวิวิตังปุตุรัตนัง สังฆสมนาทิตา ตัสสมา โสติภวะตุเตสกัตตวาพุทธ ตารัตนังโอสตังโอตตมัง วระอิตังเทวมะ สานังโอตตเตเจนะโส โสตินาสันตุปัตตว สัพเพ ทุกขะอุปัสสะตุเตสกัตตวะธัมมรัตตะ โอสตังอุตตมังวรัง ปริลา
ปัสสมณะธัมมเตเชนะ นาโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพ ยะโอ ปัสเมนตุเตสักกัตตวาสังกรตนัง โอสตังโอตมะ วรังอาหุนายยังปาหุนายยัง สังกัปเอนะโสติ ตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพ ปะ อุปัสเมนตุเต ทุกขปัตตาจานิทุกขปยาปัตตาจานิปยะปัตจานิโสกาโหตุสะ ปิปานิโนเอตาวตาจาม เมหิสัม ปะดังบุญญาสัมปะดังสัพเพเทวานุ โมทันตุสัพพะสัมปติ ติสิทธิยาทานังลังลักขันตุสัพพทาภาวนาอาภิรัตโหนตุกัจฉันตุเทวตา เปพุทธาป ป ร รา ปั ปั ต ตตาปเจกานันตยัง ปรอระอานันตเตเชนะระหังปันทา มีสัพพะโส บทปงสังขารมนุษย์ เราเอ๋ยเกิดมาทำไมละนิพพานมีสุขละหมดทุกข์มีไปละตัณหาหน่วงคอยจักหน่วงไว้จนไปไม่ได้ตัณหา ผูกพัน ห่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สลิงคานสลานคำอ้นทรงสารหลักสังขารไปละยามเมื่อ ห น นุ่มสาว รูปเจ้าก็งามแก่ลงงุ่มงามไม่งามตรงไหนเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย 9,000ช่วยยึดสังขารของท่านเอาไว้มากร้อนมากก็อยากจะตายต้องกิน ต้องถ่ายวุ่นวายทั้งวัน คนคิ้วก็ขาวตาเจ้าก็มัวเส้นผมบนหัวงอกตัว ถึงกัน จะลุกโอยจะนั่งก็โอยมันดอกไม้โรยอดโอย สงสาร เพิ่งเร่งภาวนาอย่าช้าเร็วพลันไหลเห็นสังขารเราท่านเกิด นา เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสร้างแต่ปัญหาไปทุกทนละชีวิตต้องตายต้อง ตาย เป็นพี่น้องทุกคนละก็ช่วยกันคนร่างตนเอา ไป พวกญาติพี่น้องล ล่องสู่เว ำเมนลำบากยาก แค้นล่างแม่น นอนใจละต้องถูกไฟไหม้ย่างบนกองฟอนเป็นที่แน่ นอน เมื่อตอนเจ้าตายโลภโมโทสารของฉันของแกสิ่งใดไหนแน่ จะไหน ทรัพย์สินเงินทองเป็นของนอกกายเอาไปไม่ได้ทิ้งไว้ทุ ทุ ก กคนส ใจ มบัติ ทั้งมวลเรือสวนไหลนาที่เจ้าอุตสาห์ทำมาแต่ ตน ใช้เป็นเจ้าของจะเอาติดตนละมันไม่มีผลให้คนอื่น ไป เงินบาทหนึ่งนั้นลูกหลานใส่ปากสับปะเลอยังควักไม่อยาก ให้ใช้ ในธนาคารลูกหลานเอาไปละต่างแย่งแบ่งใช้หมดไปไม่ นาน มนุษย์เราเอ้ยอย่าหลงใน
นักเลยเป็นกรรมก่อเกยละสังเวยสังขารจงรีบทำบุญละคำจุนศีลทานมุ่งสู่นิพพานด้วยกันทุกคนละอาหังวันทามีสัพพะโสนิพพานะปัจจโยโหตุสัพพะทาละสังขารร่างกายต้องตายเป็นผีอยู่ในโลกนี้ไม่มีแก่นสารทรัพย์สินเงินทองเป็นของสาธารไม่ใช่ของท่านละลูกหลานต้องลาอย่ามัวประมาทโอกาสยังมีอย่าห่วงโลกีจะมีปัญหาโลกนี้แท้จริงละเป็นสิ่งมายาเป็นสิ่งลวงตาใช่ว่าก็ตายเป็นผีไม่มีความหวังเกิดแก่เจ็บตายร่างกายผุพังทุกวันเดินทางสู่ยังกองฟอนเป็นที่สังเวชมันเป็นสาเหตุสังเกตเอาไว้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวปวดร้าวอะไรหิวอิ่มเกินไปก็ไม่อยู่นานหนาวก็จะตายร้อนไปก็จะแย่ทนไปทุกวันละดูหน้าสงสารกิจกันให้ดีสังขารร่างกายตัวไปเน่าแม้นมีของกากเด่นมองเห็นทุกทีไหลเข้าไหลออกย้อนยอกมากมีล้วนเป็นสิ่งที่มีอยู่ตัวกันละน้ำเลือดน้ำน้องล้วนของปฏิกูลไหลมาเป็นมูลพอคุณหลายชั้นข้างนอกเน่าแม้นมองเห็นทุกวันอีกข้างนั้นล้วนชั้นไม่งามสังขารร่างกายไม่ใช่ตัวตนละเกิดมาเป็นคนไม่พ้นโดนห้ามต้องนอนเปลือยกายสุดเชิงตะกอนกูดีเข็นใจแล้วก็ตายเหมือนกันอย่าลงสังขารลงกันไว้ก่อนลูกหลานหญิงชายส่งได้แน่นอนก็แค่กองฟอนแล้วย้อนกลับมาสังขารร่างกายล้วนตายเป็นศพถูกแผ่นดินกลบอยู่ในป่าช้าหมู่นอนจรใจละตอมไตกายาเป็นเหยื่อนกกาหมู่ม้าในดงกระดูกเกลื่อนกลาดเรียราดทั่วไปละเอ็นเล็กเอ็นใหญ่ไร้จุดประสงค์ต้องถูกทอดทิ้งนอนกลิ้งในดงเป็นป่ารกพงก็ดงกันดานกระทำให้แจ้งเจาะแทงตลอดให้จิตนี้ปลอดหลุดรอดสังขารหยุดความกระหายมุ่งไปนิพพานไม่ลงสังขารตัวกันด้วยเถิดจะได้หยุดเกิดมันไม่ประเสริฐตราบใดยังเกิดอยู่ในสงสารจงรีบภาวนาเพื่อละอัตตาโอนมายาตัวหน้ากันเถิดสมยังอติตาปัจเวคณปาอังปนามาเสย
อัจฉมยาอปัจจเวก ทิตวะยังจีวรังปริพุตังอันดาวะเทวสิตัสสะปฏิกันตายะอุนัสสะปฏิกันตายะดังสัมมาปัสสาวะทันตปัสสิริงสัพพะสัมปัสสะดังปฏิกันตายะยาวะเอวะอิริโกปินาปฏิจจารณัตถังอัจฉมยาปัจจเวกิตวายุวินทปันโตปริปุตโตโสเนวะทวายะนมัตถายะนมันตนายะนวิภูสนายะยาวะเอวะอิมัสสกายะสติยะอิติปุโรนันจเวทนังปฏิอังคามินาวันจเวทนังนอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจจตาจะปาสุยาโรจาติอาจเมยปัจจเวกิตวายังเสนาสนังปริพุตังอังดาวะเทวสิตัสสะปฏิกันตายะอุณอาสัปฏิกันตายะดังสัมมาปัสสาวะทันตปัสสิริงสัพพะสัมปัสสะนังปฏิกันตายะยาวะเทวะวิโนทนังปฏิสัลลาลารามัตถังอาจเมยปัจจเวกิตวายุทิลานะปัจจยะเมสัจจปริคาโรปริปุโตโสยาวะเทวะอุปันนานังไวยาปาติกานังเวทนานังปฏิกาตายะอัพยปัจจปรมัตถายาติหน้า15อันธรรมยังสารพันเยนะพุทธมครคาอายุปนามาเสยสัมพุทโธทิปทังเสทโธนิสินโนเทวมัจฉิเมโกนัญโยอุปภาเกจาอาคานัยเยจักกัสสะโปสารีปุตโตจะตาคิเนอารัติเยจักขาลิตาปัจฉิเมปินโทอายาเปจักวัมปติโมคัลลาโนจะอุตตาเรอิสาเนวิจาราหุโลอิเมโคมังกาลาปุนตาสาเปหิตาปฏิติตาวันติตาเรจะปุจิตาเอเตสะโนอิเจวะมาจันตานามาสนัยยังนามาสมาโนรัตนาตายังยังปุญญาอิสันตังเวปุลังอลาทังตัสสานุภาเวนา
ทิสนาทิตานาคาทาโยปนามาเสย อิมินาปุญญกรรมเมนะ อุปัญญาคุณุตตระ อาจาริยปกาลาจะมาตาปิตา จยาติจา มะมาราจะอินทา ตตุโรกปาลจาเทวตาย ะโมมิตา อนุสาจามัตตาเวริกาปิตา สัพเพสัตตาสุขิโอนตุปุญญานิ ตตานิเม สุขังจติวิตังเป็นตุกิปัง ปะเปทะโหมัตตัง อิมินา ปุญญากัมเมนะอิมินาอุติเสนาจาอิ ปังสุละเอเจวะ กันตุปะทานาเชตนังเย สันตาเนนาธัมมายาวะ นิพพานะโตมะมะ นาสันโตสัพพะตาเยวะยะตาจาโต พระเวทพระเวท โอโชจิตังสติปัญญา สันเลโกวิริยมินามาระ อันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเม พุทธาทิปวโรนาโตธัมโมนาโตวรุตตโม นาโตปัจเจกพุทโตจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมารุภาเวนะ มาโรกาสังละภะ ปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังรักขันตุมาอุกาสะอุกาสะ อุกาสะอุกา ณ สะ โอกาสปัดนี้ ณโอกาสปัดนี้ ข้าพเจ้าขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ขอคณิกาสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาหลวงปู่อ่อนญาณสิริ ท่านได้อยู่จำพรรษาที่ป่าช้าอำเภอบ้านไผ่ได้1 พรรษา พอออกพรรษาแล้วก็พอดีท่านพระอาจารย์สิงห์กันตยาคโม ท่านได้บอกสั่งพระมาว่า ให้ท่านอ่อนไปช่วยเผยแพร่ธรรมกับท่านมหาปิ่นปัญญาพโล ที่อำเภอพรับจังหวัดขอนแก่น เมื่อหลวงปู่อ่อนได้รับทราบแล้ว ท่านได้ออกเดินธุดงค์โดยให้พระสงฆ์ที่เป็นหมู่คณะอยู่สอนธรรมแก่ชาวบ้านไปก่อน ส่วนตัวท่านต้องออกธุดงค์ไปช่วยท่านพระอาจารย์มหาปิ่นตามคำสั่งของท่านอาจารย์สิงห์ทันที ในระหว่างเดินทางนั้นในปีพุทธศักราช 2471 ถึง 2472 ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดป่าตำบลสาวัตถีอำเภอพับจังหวัดขอนแก่น ต่อมาในปีพุทธศักราช 2473 หลวงปู่อ่อนญาณสิริ ได้เดินธุดงค์มาพบกับท่านพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโลที่อำเภอพรับจังหวัดขอนแก่น โดยท่านได้มาพำนักอยู่ที่วัดป่าบ้านพระ ณ แห่งนี้หลวงปู่อ่อนญาณสิริ
โอนโต วิโอนโต ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศทักษิณ ที่ทักษิณ จงเป็นสุขเป็นสุข จ เถิ งเป็ ด นสุขเป็นสุขเถิด ทักกินายะ ขีนายะ อนุทิสายะ นุทิสายะ สัพเพมนุษสา เป็นมนุษย์สา สุขิโอนโต วิโอนโต ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศหรดี ทิศหรดี จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด ปัจฉิมายะ สีมายะ ทิสายะ ทิสายะ สัพเพมนุษสา เป็นมนุษย์สา สุขิโอนโต วิโอนโต ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศประจิม อยู่ทิศปัจจิม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จ ด งเป็นสุขเป็นสุขเถิด ปัจฉิมายะ สีมายะ อนุทิสายะ นุทิสายะ สัพเพมนุษสา เป็นมนุษย์สา สุขิโอนโต วิโอนโต ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลาย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศพายัพ อยู่ทิศพายัพ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จ ด งเป็นสุขเป็นสุขเถิด อุตตรายะ สารายะ ทิสายะ สายะ สัพเพมนุษสา เป็นมนุษย์สา สุขิโอนโต สุขีโอนโต ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอให้ ย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศอุดร ทิศอุดร จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด อุตตรายะ สารายะ อนุทิสายะ นุทิสายะ สัพเพมนุษสา เป็นมนุษย์สา ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอให้ ย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศอีสาน ทิศอีสาน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด เหตุทิมายะ ทิมายะ ทิสายะ สายะ สัพเพมนุษสา เป็นมนุษย์สา สุขิโอนโต ขีโอนโต ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอให้ ย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศเบื้องล่าง ทิศเบื้องล่าง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด อุปริมายะ ปริมายะ ทิสายะ ทิสายะ สัพเพมนุษสา เป็นมนุษย์สา สุขิโอนโต ขีโอนโต ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอให้ ย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย อยู่ทิศเบื้องสู อยู่ ง ทิศเบื้องสูง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิ จง ด เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรมีภัย อย่าได้มีเวร เป็นสุขเถิด เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเล อย่าย ได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้หมู่มนุษย์ทั้งหลา ขอให้ ย หมู่มนุษย์ทั้งหลาย ทุกทิศทุกทาง ทุกที่ทุกทาง ทุกตัวคน ทุกตัวคน ไม่มีที่สุดไม่มีประมา ไม่ ณ มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ มีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนของตน รักษาตนของตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิตังตานะกัมมังเนปานาปัจจัยโยโหนโตโนนิจังอิตัง สีระกัมมัง เน เน ปานาปัจจัยโยโหนโตโนนิจังอิตัง ภาวะนา กัมมังเนปานาปัจจัยโยโหนโตโนนิจังยังกินจิกุสสาลังกัตตปังกัมมัง สัพเพ หิกาเตหิกาตังปุญญังโนอานุโม อันตุสุ โสนันโตพนโตเยเทวาอัสสามิงดาเนย ติกาตา โยกาสัทธาอนโตสัพพสัตตานัง ตุหิอัตตานัง ปาริหารันตุมาตา ปิตา สุกิตาอนโตตุกาปามุนจันโตสัพเพยติกา สุขิตา อนโตตุกาปามุนจันโตสัพเพ หยาติกา สุกิตาอนโตตุกาปามุนจันโต สัพเพปิสา สัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาอนโตตุกาปามุนจันโต อ
สุขิ อิตาโอนโตตุกะปะมุนจันโตสัพเพเทวาสุขิตาโอนโตตุกะปะมุนจันโตทิโยปัจจายาสุขิตาโอนโตตุกะปะมุนจันโต สัพเพ ตินังสามิจันตุโวนั่งคุกเข่าวันตามิพุทธังสัพพังเมโตสัง เมพันเต เทวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังกัมมะตะเมปันเตวันตามิสังฆัง สัพพะเมโต กัมมะตะเมปันเตวันตามิคาโรปัจจาจาริ โยสัพพะ เมโตสังกัมมะตะเมปันเตวันตามิ ธรรมทานัง สัพพังเมโตสังกัมมะตะเมปันเตวันตามิ อารามิ อัตตาสีมายังสัพพังเมโตสังกัมมะตะเมปันเตวันตามิ ยัง สัพพังสัพพัตตาเนสุปฏิติตาสารีรัตตุมหาโอทิง พุทธรูปังสักการัง สัตตนากาโลเกเทวะโลเก พรหมโรเกธัมพูติ เปลังกาติเปสาริรัตตุโยเกสาตตุโยอรหันตา สาธุโยเจ จิติยังกันตะโกติง ตุราสีทัยสะ อาเสธรรมคันเท สัพเพ ตังปาตะเจติยังอาหังวันตามีสัพพะโสกราบหนึ่งกราบสองกราบสามหมอบลงไปนึกว่าหัวเฮาจิเท้าตีนครูบาอาจารย์ตีนพ่อตีนแม่นึกขอขมาลาโตษนึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์สาธุวันตามิพันเตสัพปาราทังกัมมะตะเมพันเตมะยากาตังปุญญังอนุโมทิตาพังสามินายังไม่หังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามินามปันนะบึมมาเลยชื่อเหมือนเดิมเนาะเวลากราบผมนึกถึงอุปชาผมจะขึ้นไปหัวเข่ายังไม่กล้านึกถึงหลวงปู่พอกราบกันถึงตีนท่านเลยไงนะหัวถึงเท้าไปจึกถึงหน้าแข้งหัวเข่าไม่กล้าลาบถึงข้างบนขนาดนั้นเจ้าข้าบอกว่าเบิ้ลได้เลยเตรียมไว้นักมนต์ฉลองศรัทธาน้ำปณะโยมบอกให้กรองอย่างดีเนอะทำยากกรองอย่าให้มันมีเยื่ออย่างวันก่อนผมได้สัมโมที่โยมนะบอกสมานานันจทัศนังไม่ต้องมีเหตุผลอะไรหรอกเพียงแค่มองดูมันก็ม่วนแล้วนะมันม่วนบอกกระถูกมันม่วน
เห็นอย่างนี้มันม่วนทุกปีนึกถึงในพระสูตรว่าทำไมหมาตัวนั้นเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะไปแล้วมันอกแตกตายตรงนั้นมีสองเรื่องเนาะมากันทักกะตัวหนึ่งหมาที่เห่าพระปัจเจกพุทธเจ้าตัวหนึ่งลิงอีกตัวหนึ่งเนาะลิงช่างปาลายกะอุปถากพระพุทธองค์พระองค์หนีไปอยู่ปาลายกะลิงมันดีใจเกินไปบุญมันไม่ถึงมันตัวเล็กบุญไม่ถึงมันช่างเป็นโพธิสัตว์ได้อุปถากพระองค์ทั้งพรรษานี่ได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะตอนพระอานนท์เป็นทูตไปเจรจากับพุทธองค์ก็แล้วกันนะชาวบ้านก่อมอบกันนะขอพระองค์ขอพระอานนท์ไปช่างมันถือค้อนไว้นะใครไม่รู้จักพระองค์บอกว่า นี่เป็นอุปถากเราเนี่ยช่างมันยังถือค้อนไว้นะถ้าอุปถากเขาอดมันพระองค์นี้ต้องรู้การรู้เวลาถ้าเอาสิ่งของอะไรนิดหนึ่งมาวางที่เดินจุกรมพระองค์ก็ดีที่พระองค์ใช้อะไรแล้วเอามาวางตรงนั้นก็ดีมันจะเอาค้อนตีตายเลยมันนึกอย่างนั้นเลยแต่พระอานนท์ท่านเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตท่านรู้การรู้เวลานะพอถึงท่านเอาของวางไว้ข้างนอกคานเข่าเข้ามาหาพระองค์กราบแทบพระบาทช่างมันเอาค้อนวางทิ้งเลยบางทีเรื่องปรามาสกันเนี่ยโทษถึงตายไม่ใช่ธรรมดาโทษตายเลยนะอันนี้ใครเล่าพระองค์เล่าเองตอนที่พระองค์อยู่ปาลายกะอยู่ป่าจ้างปาลายกะอุปถัมภ์ตามตำราเล่าว่าเนี่ยบางตำราก็ไม่บอกตามตำราว่าพอพระองค์ออกจากป่ามันก็อกแตกตายเหมือนกันถวายด้วยชีวิตเนี่ยนะให้พุทธเจ้าแต่บางเรื่องของเห็นศิลปินมันใส่อารมณ์ของมันวาดไม่ถูกเนาะอย่างเรื่องสุวรรณสามโดนยิงโอ้โพธิสัตว์เจ้าทำหน้าคิ้วขมวดแสดงความเจ็บปวดใส่ acting เข้าไปด้วยนะแล้วหม้อก็คว่ำลงไว้แล้วนะแต่ตามพระสูตรจริงๆโพธิสัตว์เจ้าท่านก็ค่อยๆวางหม้อดินลงไปหน้าไม่เจ็บท่านทนได้เนาะโพธิสัตว์ไม่ทรมานขนาดนั้นเหลียวไปทางคนที่ยิงพญายักษ์เราเกิดมาไม่คิดจะเบียดเบียนใครเลยท่านยิงเราทำไมลมสลบไปเลยแต่ศิลปินมันไม่ได้เรียนมาเนาะหรอกพี่เนาะมันใส่อะไรเขาว่าแอคท่าเข้าไปไงเนาะหน้าเจ็บปวดกำลังถอนธนูหม้อก็คว่ำลงไปถือว่าดูถูกโพธิสัตว์ไม่ใช่ไม่โพธิสัตว์ไม่เป็นอย่างนั้นวาดไม่ถูกเนาะถ้าวัดหลวงพี่มีไหนหม้อคว่ำหลวงพี่ให้ศิลปินเปลี่ยนไปถือว่าคว่ำลงไปมันไม่เป็นมงคลกับวัดเราไปสังเกตดูเนาะ
วัดเราถ้าหม้อมันคว่ำทิ้งลงไปโพธิสัตว์พอโดนยิงปุ๊บท่านค่อยๆวางหม้อลงไปหม้อจะไม่คว่ำแต่ศิลปินมันแสดงมันเนาะมันแสดงใส่อารมณ์เข้าไปอย่างเงี้ยอีกเรื่องอาจารย์เฉลิมชัยวาดพระมหาชนกถูกต้องจริงๆว่าต้องมีหลายๆภาพอันนี้บางทีเป็นรวมในภาพเดียวไอ้คนที่จมน้ำก็จมไอ้คนที่โดนปลากินก็โดนปลากินโพธิสัตว์เจ้าโดนอุ้มไปคนเดียวเงี้ยมันกำลังลำเอียงเนาะไม่สรรเสริญโพธิสัตว์เจ้าจริงๆโพธิสัตว์เจ้าท่านว่ายน้ำไปตั้ง7 วันเรือจมไปแล้วคนนั้นพวกนั้นตายไปได้แต่เขามารวมในภาพเดียวเหมือนนางเมฆขลาลำเอียงพระองค์ว่ายไป7 วันด้วยกำลังของตัวเองเมฆขลาไม่รู้นะไม่รู้แต่พอวันเพ็ญขึ้นมาพระจันทร์เต็มดวงโพธิสัตว์ท่านตั้งแต่เกิดมาพอรู้ความท่านจะถืออุโบสถทุกวันพระเห็นพระจันทร์วันเพ็ญขึ้นมาท่านก็อมน้ำทะเลบ้วนว่าเราจะสมทานศีลอันบริสุทธิ์ศีลอุโบสถฟ้าดินสะเทือนนางเมฆขลาประชุมอยู่รู้เลยอำนาจของศีลไม่ใช่ธรรมดาเนาะอย่างพวกเราทั้งหลายมาประพฤติศีลสมทานศีลของพระพุทธองค์ท่านอย่าล้อเล่นเนาะอย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นกับศีลของพระองค์ไหว้ด้วยตัวเองด้วยกำลังตัวเองฟ้าดินไม่กระเทือนเทวดาไม่รับรู้แต่พออ้างศีลขึ้นมาเท่านั้นเราจะสมทานศีลอันบริสุทธิ์ในวันพระนี่ฟ้าดินกระเทือนเรือนรั่นถ้าภาษายีเกเนาะยีเกไม่มีพระเจ้าตาบ้างมีอะไรบ้างพอโพธิสัตว์เจ้าส่วนมากยีเกเขาจะเล่นเรื่องโพธิสัตว์พอพระเอกโดนตัวร้ายภาษาเหนือว่าโดนตัวร้ายข้ามเขวนะอาสนะพระอินทร์ร้อนแล้วต้องลงมาช่วยมีหนังอีเกมันจะมีแต่เขาแฝงไว้ดีงั้นเรามาประพฤติศีลอย่างนี้เนาะให้ทำแบบจริงจริงจะล้อเล่นกับศีลพุทธองค์ท่านที่เราสวดท้ายปาฏิโมกข์เนาะยาคาถ้าจับไม่ดีจับรูดยาคาจะบาดมือทุกขหิโตนะตอนนั้นบทหน้าอะไรหน้า33ป่ะท่านอาจารย์โพธิรัตนโชติแต่ถ้าจับดีๆแล้วก็เกี่ยวไปมุงบ้านมุงกันแดดกันฝนได้พรหมจรรย์ของพระองค์นี้เหมือนกันแม่ทองมาก่อนเจ้ายาวๆสักวานึงศรัทธาเพิ่นนุ่งขาวห่มขาวก็เป็นเนื้อนาบุญเนื้อนาบุญของเฮาเหมือนกันมาไหว้พระสวดมนต์กับครูบาอาจารย์หวานบุญลงไปเป็นบุญหมดคณะของแม่ทองนั่นแม่ทองกล้าข้าวสารอยู่ในเวียงเชียงใหม่เดี๋ยวนี้ต่อให้ลูกให้หลานแล้วกล้าขายข้าวต่อให้ลูกให้หลานแม่ทองยังบอกปล่อยดีแต่เนาะได้ตังได้กำไรมาก็ทำบุญวัดใดวัดเหนือไปหมดมนต์หลวงพี่หลวงพ่อหันหน้าไปทางซ้ายมือเนาะพระปริวาสิกะศรัทธาทุกคนที่เฮามาไหว้พระสวดมนต์กับครูบาอาจารย์พร้อมกับคณะของพ่อหลวงยนต์แม่หลวงพินคำลอโยมวิโรจน์โยมจันทองสุริยากาศโยมทองเนตรสีพลายใจกันทาโยมสว่างโยมอรพินสิริลำปางโยมสุรศักดิ์
ตาดัชนีโยมธัญรัตน์วิโรจน์จันทกรพร้อมด้วยพี่น้องทุกหลานทุกคนได้ทำผ่านหน้าปณะครูบาอาจารย์ตื่นกันได้ตีสามเกิงตะครั้งเป้งก็มากันเนาะตอนกลางวันก็ได้พักกันแค่น้อยหนึ่งแม่แรงนี่ก็ตั้ง5 โมงจนถึงบัดเดียวเนี่ยบุญใดกุศลใดที่ครูบาอาจารย์เดินเป็นเพียรคัดกล่าวจิตใจให้พองใสโดยพุทธเจ้าเป็นเนื้อนาบุญคณะศรัทธาทั้งหลายปรารถนาเอาเนอะตอนหน้าครูบาอาจารย์ต้องแน่นอนมาแน่นอนบอกเป็นอย่างอื่นอธิษฐานใจไปเนอะคณะของพ่อหลวงสุริยนต์พ่อหลวงหลวงยนต์ความคณะแม่ทองด้วยทุกๆคนเนาะอัปปอนเนอร์สัพพโรกาเวนิมนโตปเวรมเตปวัตวันตารายโยโนสุขังไหว้พระเนาะยังอีกรอบหนึ่งฟังธรรมอีกรอบหนึ่งนะยังมาเลิกเด้อศรัทธาทั้งหลายไหว้พระก็ปิ๊กบ้านกันได้เนอะอะระหังสัมมาสัมพุทโธพุทธังภคะวันตาอะภิวาเทสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมาเลิกเนาะฟังเสียงะระฆังเด้ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงทุกที่นะส่วนมากเขาจะเลิกกัน3 ทุ่มกว่า3 ทุ่มทุกที่นะครับไปเข้าปริวาสเป็นธรรมเนียมยังไงก็ไม่รู้ครูบาอาจารย์ท่านตั้งแบบไว้ดีแล้วเนาะเรารุ่นหลังๆก็ทำแบบครูบาอาจารย์ท่านเลิกก็ประมาณ3 ทุ่มศรัทธาจะฟังธรรมตัวก็ได้เนอะครูบาอาจารย์ตู้เจ้าเพิ่นสอนตู้เจ้าเนาะครูบาอาจารย์เพิ่นสอนกันอย่างไรส่วนมากให้ฟังเทศแบบครูบาอาจารย์สอนศรัทธาเรื่องทานเรื่องศีลห้ามเรื่องบุญเรื่องทานแต่ตู้เจ้าครูบาอาจารย์ที่เพิ่นสอนกันอย่างไรครูบาอาจารย์เพิ่นสอนกันอย่างไรตู้เจ้าสอนตู้เจ้าเนาะพี่สอนน้องครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์
เชิญท่านสาธุชนสดับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระโพธิญาณเถระ เ
พ
ที่ลานธรรมได้แล้วเจ้าค่ะได้เวลาที่พวกเราทั้งหลายจะได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์เรามาเข้าปริวาสเนี่ยเราจะได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์หลายๆรูปคือการส่งอารมณ์ที่เราประพฤติปฏิบัติกันที่วัดม่อนฤาษีเนี่ยจะมีคณะครูบาอาจารย์เวียนมาหลายๆรูปสมัยก่อนนู้นนะพอหลังจากนั้นมาก็ต่างคนต่างไปต่างรูปต่างไปบางรูปก็มรณภาพบางคนก็ตายก็หมดไปเป็นเรื่องปกตินะเพราะทุกคนเกิดมาเพื่อตายถ้าเราไม่อยากตายเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติให้พ้นจากความทุกข์ทั้งหลายอย่างน้อยที่สุดให้ได้โสดาไว้ก่อนไม่ยากนะครับว่าที่จริงแล้วโสดานี่ก็ไม่ยากนะสำคัญที่ว่าเราจะเอาจริงกับมันไหมถ้าเอาจริงกับมันไหมเอาจริงกับมันเราก็ได้ถ้าไม่เอาจริงเราก็ไม่ได้โดยเฉพาะการปฏิบัติเนี่ยเราจะทำเล่นๆไม่ได้นะครับเล่นมันก็ได้เล่นนะครับทำจริงมันจะได้จริงแล้วก็เรามาอยู่อย่างนี้ก็ไม่ต้องถึงขนาดเอาเต็มที่แล้วครับแต่บางปีมีพระมาอยู่ที่เนี่ยท่านเดินจงกรมพระอาจารย์เจ้าอาวาสไปรดน้ำต้นลำไยไปเห็นรอยเดินจงกรมก็ขนลุกเลยบางรูปมาอยู่ที่เนี่ยท่านจะเดินจงกรมตลอดไม่นอนไม่หลับไม่นอนไปแต่ละป่าเราก็จะเจออยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะที่ผมไปที่นู่นผมก็เจอไปที่จังหวัดตากวัดมณีไพศาลมีพระรูปหนึ่งท่านปฏิบัติวิปัสสนาญาณท่านเกิดท่านนั่งยิ้มอยู่งั้นนะมองตกดวงอาทิตย์แล้วก็ยิ้มใครไม่รู้ก็นึกว่าท่านบ้ายิ้มท่านเดินทั้งคืนเลยฮะเดินนั่งท่านตักอาหารมาใส่บาตรมาเนี่ยท่านนั่งยิ้มอยู่กับอาหารนั่นแหละปลาทูตัวนึงท่านยิ้มอยู่กับปลาทูนั่นแหละปลาทูจะยิ้มต่อป้อมไม่รู้ พระขอโทษนะอาจารย์กรรมไม่รู้นึกว่าท่านเป็นบ้าส่งโรงพยาบาลเห็นนางพยาบาลก็ยิ้มนางพยาบาลก็ฉีดยาใส่โทษวันนี้สุดแล้วหลับเพราะยาหลับเพราะยาโดนยาเข้าไปหลับนั่งยิ้มเนี่ยข้าวบาทนึงนี่กว่าจะฉันนี่ได้นี่โอ้ยยิ้มจนประทูนี่ขึ้นลา ผมเห็นแล้วผมก็ไม่รู้จะไปพูดยังไงฮะเราเป็นพระลูกกรรมจะไปบอกว่าท่านปฏิบัติจนกระทั่งถึงฌานบางอย่างนะครับฌานบางอย่างเราจะไปพูดก็ไม่ได้เพราะเราเป็นพระลูกกรรมโดยจะหาว่าไปสอนครูบาอาจารย์นี่นี่จะเป็นโทษใครไปลืมผ้าอาสนะไว้มันก็เหมือนกันนะอาสนะเนี่ยเดี๋ยวนี้มีเยอะด้วยสมัยก่อนนั้นผืนหนึ่ง350 บาทเ
ดี๋ยวนี้มันเอาใส่ในเครื่องไทยทานมาถวายขอโทษเถอะถ้ามันปูอยู่บนเนี้ยบนผมขี้งาเก่าๆอะเลื่อนไม่ได้แล้วขยับไม่ได้ ต้องยกออกมาติดผมสมัยก่อนโอ้โหนิยมกันจริงพอตอนหลังไม่เอาแล้วครับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับก็ขอกราบอาราธนาพระครูท่านพระครูพิพัฒน์ยีราพรเจ้าวาดวัดไตรมาสถิตโคกอยพังงาได้ให้ธรรมะกับพระปริวาสิกะขอกราบอาราธนาครับผม Hello. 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 Test. Hello. ปรับเสียงหน่อย ถ้าเสียงดังน้อยต้องใช้พลังมากถ้าเสียงดังมากเราใช้พลังน้อยทำให้วิ่งไปได้ไกล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอความสวัสดีจงมีแก่เราผู้เปลี่ยนเพศในการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับนั่งตามสบายนะครับ ในค่ำคืนของวันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาถวายข้อคิดกับพระโยคาวจรกับหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ทั้งหลายตอนรุ่งอรุณก็ได้พูดให้ฟังแล้วก็พูดให้คิดพูดให้ฟังก็อีกอย่างพูดให้คิดก็อีกอย่างพูดให้ทำก็อีกอย่างนะครับพูดให้ฟังแล้วก็ฟังเหมือนกับที่หลวงพ่อหลวงปู่ก็พูดให้ฟังหรือเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเรื่องของพระอาสาวกอาสิติหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ทั้งหลายเราฟังก็เพลินแล้วก็มองเห็นด้วยเพราะเราจะเชี่ยวชองชำนาญในบุคลาธิฐานเช่นเราพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนเกิดที่ไรเนี่ยเราสามารถเห็นภาพเราสามารถเห็นภาพได้แต่ถ้าเป็นพุทธภาวะสภาวะที่เป็นพุทธะเนี่ยมันไม่เห็นครับเหมือนผมพูดให้ท่านฟังว่าที่วัดท่านอยู่บ้านอะไรตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรเนี่ยท่านมองปั๊บเนี่ยท่านเห็นวัดของท่านเลยแล้วในวัดของท่านเนี่ยโบสถ์อยู่ตรงไหนวิหารอยู่ตรงไหนศาลาอยู่ตรงไหนกุฏิเจ้าวาดอยู่ตรงไหนกุฏิของท่านอยู่ตรงไหนหน้ากุฏิของท่านมีอะไรในห้องของท่านมีอะไรเนี่ยท่านเห็นเลยท่านเห็นภาพแล้วทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ไม่ว่าใครแล้วเราจะเชี่ยวชองชำนาญกับไอ้สิ่งที่มันปรากฏที่เราเห็นได้ด้วยตาเนื้อแต่สิ่งที่เป็นสภาวะเช่นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่มันเกิดขึ้นในแต่ละขณะเหมือนในตุ่มหรือว่าในบาตรสเตนเลสเนี่ยมันมีอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ตลอดเวลาแต่เราบางทีไม่สามารถที่จะอ่านเห็นได้แต่ถ้าเรามีญาณปัญญาเราจะมองเห็นมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามันเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลามันบังคับบัญชาตัวเองไม่ได้ก่อนที่จะได้มาประพฤติปฏิบัติมันไม่ใช่อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงอื่นมันทนอยู่ที่ตรงนั้นไม่ได้มันต้องเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันก็ดังนั้นในการที่เราจะได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติในค่ำคืนของวันนี้ที่ผมได้พูดให้ฟังแล้วในที่ผมพูดในแบบสรุปง่ายๆเข้าใจโดยที่เราไม่ต้องไปศึกษาเรียนรู้อะไรมากเพราะว่าในการศึกษาธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยบางองค์อ่านหนังสือไม่ออกเช่นปรมาจารย์เหวยหลางเนี่ย
หลวงพ่อสังวานผมเคยไปกราบท่านอ่านหนังสือไม่ออกนะหลวงพ่อสังวานซึ่งเป็นอาจารย์ของสนองผมไปกราบท่านอ่านหนังสือไม่ออกแต่ท่านทรงปฏิโมกข์ท่านเคร่งครัดในการพูดไปนั่งสมาธิก็จะมีเขามาบอกให้เรียนท่องอ่านหนังสือไม่ออกนะท่านยังได้บรรลุคุณธรรมได้สมาธิจนมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศจนมาได้เป็นอาจารย์สนองก็มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศอ่านหนังสือไม่ออกนะมีหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์หลายองค์ได้อ่านหนังสือไม่ออกนะท่านได้คุณธรรมได้ศีลได้สมาธิได้ปัญญาแต่ก็มีมหาปรริญญานักวิชาการมากมายนะไม่ได้อะไรเลยนะต้องศึกษาลาเพศไปบางท่านบางองค์บางท่านนะครับไปกลายเป็นหาจุดอ่อนของพระศาสนาแล้วมาขายจุดอ่อนมีนะครับส่วนองค์ไหนที่ศึกษาค้นคว้าปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานเพื่อรักษาคุณธรรมเพื่อสืบสอบพระศาสนาก็มีนะครับดังนั้นการศึกษาการรู้หรือการไม่รู้มันอยู่ที่ความเข้าใจที่จะทำให้ตัวเองบางทีเรารู้มากแต่ว่ารู้ศีลมากแต่ว่ามีศีลไม่กี่ข้อรู้ธรรมะมากรู้สมาธิขั้นตอนมากรู้ปัญญามากแต่ว่ามาประพฤติปฏิบัติไม่ได้แต่บางองค์รู้น้อยแต่ว่าทำได้ดังนั้นในการที่เรามาประรบธรรมเนี่ยผมก็ไม่ชอบเอาเรื่องราวในพระพุทธศาสนามาพูดเพราะว่าท่านได้ศึกษาเรียนรู้กันมาหมดทุกองค์ไม่มากก็น้อยอย่างน้อยองค์ที่มาเข้าไปบัดนี้อย่างน้อยก็ได้เรียนนักธรรมตรีมาแล้วปีนี้ก็มีพระที่พรรษาใหม่ๆเยอะ4-5 พรรษานี้ผมถือว่ายังกำลังศึกษาเรียนรู้อยู่นะยังไม่ได้อารมณ์ต้องฝึกต้องฝืนต้องอดต้องทนเพื่อที่จะให้ได้อารมณ์ทำให้ได้อารมณ์กรรมฐานนะส่วนพระที่5ไปแล้วตก7 8 9 10ขึ้นไป20เนี่ยส่วนมากได้อารมณ์แล้วแต่ว่ามักจะติดอารมณ์จะติดอยู่นั่นแหละบางองค์เห็นไหมนั่ง10 ปี20 ปีก็ไปไม่รอดครับไปไม่รอดติดอารมณ์เพราะอะไรเพราะมันมีเพื่อนผมนะพรรษาเท่ากันปีนี้ก็48 พรรษาแล้วไม่เจอกันตั้ง20 ปีเคยอยู่ถ้ำเสือด้วยกันเคยอยู่พรรษาเท่ากันปี48แล้วไม่เจอกัน20 ปีพอไปเจอว่านั่งสมาธิวัดฮะหลวงพี่ยังเหมือนเดิมเหรอครับเหมือนเดิมหลับไหมไม่หลับแบงโยกอ๋อคุณไม่รู้ผมปล่อยให้มันลงไปวูบเดี๋ยวผมก็ดึงกลับปล่อยให้ลงวูบชั่วโมงก็อย่างนั้น2 ชั่วโมงก็อย่างนั้น3 ชั่วโมงก็อย่างนั้นน้ำลายไม่ไหลน้ำลายไม่หลับจริงครับถ้าคนหลับเนี่ยสังเกตดูมันไม่ขยโยกขยเยกหรอกนะแล้วน้ำลายยืดนี่คือหลับหรือถ้าไม่นั้นก็นั่งแต่นั่งบนเตียงเนี่ยตกใจเลยกลัวจะตกเตียงนี่คือติดอารมณ์แล้วสังเกตดูนะบางองค์ผมไปบรรยายที่อุดรปีนั้นมีแม่ชีภาวนาพุทโธมา20 กว่าปีแล้วแกบอกอาจารย์พ่อดิฉันปฏิบัติพุทโธมา20 กว่าปีแล้วไม่เคยรวมเลยนะไม่เคยรวมเลยช่วยสอนให้หน่อยนะว่าสอนไม่ได้เราก็โยมทำมาตั้ง20 กว่าปีแล้วสอนอย่างนี้ลองไปทำอย่างนี้ผมก็ลองสอนนะลองไปทำนะให้ภาวนาเนี่ยหายใจเข้าให้รู้พอสุดแล้วก็พุทพอหายใจออกให้โธพอหาย
ายใจเข้าไม่ต้องภาวนานะให้รู้ว่าเข้าไปแล้ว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 พอสุดแล้วก็หยุดแล้วก็พุทโธยาวเมื่อภาวนาไปภาวนาไปภาวนาไอ้เตี้ยโธมันค่อยสั้นลงครับโธโธพุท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 มันสั้นลงพุทพุทกับโธรวมกันตึ้งสว่างจ้าบอกไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับองค์ไหนจะเอาอย่างนี้ก็ได้แต่ส่วนมากก็จะส่วนมากเป็นไงโอ้โอ้โอ้โตโอ้โตโอ้โตพอไปนานๆก็มันไม่รวมนะก็เริ่มหนักอึดอัดเอื่อมละอาก็ค่อยๆทิ้งพุทธทีแรกก็พุทโธพุทโธรู้สึกมันเหนื่อยมันไม่สบายก็กลายเป็นโธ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 พอนานๆก็ทิ้งโธครับหายทั้งพุทธทั้งโธเลยเนี่ยแล้วในที่สุดก็คือหลับยุบหนอมองหนอก็เหมือนกันนั่นเองแหละพอหนอมันยุบแล้วเลยทิ้งหนอไว้ตามยุบตามยุบพอมันหยุดพอเราหนอมันพองอีกแล้วองค์ใหม่ๆนะองค์ใหม่ๆนะองค์บอกไว้นี่ผมก็ได้ประสบการณ์ที่ผมมาเรียนกรรมฐานเพราะหลวงพ่อจำเนียนแกสั่งไว้ว่าถ้าคุณออกจากถ้ำเสือแล้วคุณต้องไปเรียนนามรูปวิปัสสนานามรูปของวัดเพลงวิปัสสนาผมก็ไปเรียนกับหลวงพ่อประเดิมสมัยนั้นวัดเพลงวิปัสสนาผมก็ไปทำปฏิบัติจนว่าได้ผ่านญาณตามลำดับที่เขาแล้วเขาบอกว่าถ้าออกจากหลวงพ่อประเดิมแล้วก็ให้ไปเรียนยุบหนอมองหนอผมก็มาหาหลวงพ่อทองมาเรียนยุบหนอมองหนอตอนแรกก็ทำไม่ได้ไอ้ที่ทำตามเนี้ยเพราะว่าพอมันพองเราก็กำหนดพองพอวันหนอมันยุบอีกแล้วพอลิ่งตามยุบอีกวิ่งแล้วเหนื่อยทำไม่ได้เลยเพราะว่าเราอยู่กับหลวงพ่อจำเนียนท่านสอนให้ทำกรรมฐานแบบรู้สึกตัวทั่วพร้อมแบบสัมปชัญญะยกรู้เสือกรู้เหยียบรู้หยุดก็รู้เอี้ยวก็รู้ให้รู้อย่างรู้ตัวเดียวหลวงพ่อจำเนียนยกขึ้นมาก็รู้เสือกไปก็รู้เหยียบก็รู้ยกรู้เสือกรู้เหยียบรู้ลองไปทำได้นะยกรู้เสือกรู้เหยียบรู้ยกรู้เสือกรู้ถ้าไปหลวงพ่อประเดิมยกเป็นรูปรู้ว่ายกเป็นน้ำเสือกเป็นรูปรู้อันนั้นหลวงพ่อประเดิมทีนี้แต่ประมาณเนี้ยซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอใส่อย่างนั้นเมื่อก่อนก็อย่างนั้นผมก็นับพองยุบเนี่ยผมก็ไปถึงบอกว่าทำมันเหมือนมาอยู่7 วันแล้วมาอยู่7 วันแล้วไม่ได้เลยนะอึดอัดเอื้อมนะเพราะเราเคยทำแบบเร็วๆเดินจงกรมเหมือนวิ่งไล่ควายนะครับปุ๊บไม่เชื่อลองเดินให้เร็วนะครับจิตไม่ค่อยไปไหนหนึ่งมันกลัวล้มสองกลัวสะดุดและจิตไม่ไปไหนวิ่งให้เร็วก็บอกว่าเดินจงกรมเหมือนกับไล่ควายมันไม่ออกไปไหนก็มันจะปุ๊บมันอยู่อย่างนั้นพอเราไม่ให้เดินช้าๆโอ้ยมันอึดอัดผมไปบอกอาจารย์ประหยัดตอนนั้นแก6 พรรษาเป็นวิปัสสนาจารย์คอยควบคุมนะแกก็สอนว่าหลวงพ่อประหยัดผมกำหนดพองหนอยุบหนอที่ผมเหนื่อยอึดอัดมากผมกำหนดเป็นเข้าหนอออกหนอได้ เข้าหนอออกหนอเข้าหนอออกหนอคือไม่ไปกำหนดที่ท้องมาครับหลวงพ่อประหยัดไม่ได้ผิดครูผิดตำราไม่มีอ๋ออย่างนั้นผมกลับถ้ำเสือแล้วผมก็ไปลาหลวงพ่อทอง
หลวงพ่อครับผมทำที่เหมือนที่อาจารย์บอกว่าให้กำหนดที่ท้องของยุบผมทำไม่ได้นะมันเหนื่อยอึดอัดแล้วผมจะกลับวัดแล้วคุณทำยังไงที่มันได้ผมกำหนดเข้าหนอออกหนอกำหนดเข้าหนอออกหนอเข้าหนอออกหนอนะผมก็ทำพอเรากำหนดเข้าหนอเข้ายาวออกยาวเข้าสั้นหนอยาวหนอสั้นหนอมันรวมกันครับที่มันเป็นสองหนอคือหนอเข้ากับหนอออกมันรวมกันเป็นปึ้งไปบอกโอ้ได้แล้วเนี่ยทำสองหนอเข้ากับหนอออกหนอพองกับหนอยุบให้มันรวมเป็นหนอเดียวให้มันรวมเป็นหนอเดียวจะเป็นรู้หนอลองไปดูนะแต่ที่องค์ไหนที่ยังกำหนดอยู่มาหลายปีแล้วมันก็ได้อยู่แค่นั้นแหละแล้วพอมันเป็นหนึ่งพอหนอรวมกับหนอแต่ทีนี้เวลาเรากำหนดอ่ะมันไม่ต้องไปตามแล้วเหมือนเวลาลมออกเหมือนท้องพองเนี่ยมันก็เพียงแต่รู้พอหยุดแล้วก็หนอเวลาพอมันยุบก็ไม่ต้องไปตามมันไม่ต้องไปภาวนาว่ามันยุบแต่ให้รู้ว่ามันยุบหนอแล้วมันก็ค่อยๆสั้นลงไอ้หนอสองหนอเนี่ยมันก็สั้นลงเหมือนในอานาปานสติลมหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดลมหายใจออกยาวก็รู้ชัดเข้ายาวออกยาวเข้ายาวออกยาวแต่พอไปนานๆแล้วพอเรากำหนดไปมันเป็นเข้าสั้นออกสั้นเข้าสั้นออกสั้นออกสั้นแล้วในที่สุดมันไม่เข้าไม่ออกเมื่อไม่เข้ามาออกเราก็ทำความศึกษาในกองลมทั้งปวงเลยทีนี้พอมันไม่เข้าไม่ออกแล้วเนี่ยเราจะเข้าไประงับลมหายใจต้องดูมันเข้าดูมันออกดูมันเข้าดูมันออกดูมันเข้าดูมันออกที่แรกเข้ายาวออกยาวเป็นลมที่หยาบเข้าสั้นออกสั้นเป็นลมที่ละเอียดในอานาปานนะถ้าคนไหนทำอานาปานเนี่ยต้องไปดูถ้าเราไปเข้ายาวแล้วเดี๋ยวมันค่อยสั้นไปเดี๋ยวมันหยุดไม่เข้าไม่ออกพอไม่เข้าไม่ออกปอดนี่มันจะหยุดครับแต่มันยังหายใจอยู่ในสะดือเพราะเราไม่ค่อยได้ตามไปดูเราเนี่ยพอเกิดออกมาจากท้องพ่อท้องแม่พอตัดสายสะดือเราเปลี่ยนจากลมหายใจในสะดือมาเปลี่ยนลมหายใจในปอดแล้วเราก็ไม่เคยเข้าไปถึงไม่กำหนดเข้าไปถึงลมหายใจในสะดือถ้าคนไหนเข้าไปถึงนั้นมันจะเป็นสมาธิแล้วพอเข้าไปพอระงับสังขารได้ทีนี้มันหายใจทางเส้นขุมขนอันนั้นต้องท่านต้องไปทำเอาเองแล้วต้องไปดูด้วยความละเอียดไม่ใช่คิดไม่ใช่นึกนะครับพอเราดูไปพอเราไม่เข้ามาออกแล้วทีหลังมันจะเป็นชีวิตชีพจรมันจะตึ๊บแล้วไอ้ตัวตึ๊บเนี่ยมันจะค่อยระงับลงตึ๊บตึ๊งเจอของจริงแล้วทีนี้ทำเอกปุดขึ้นแล้วทีนี้จะทราบซึ้งศรัทธาในการศึกษาขยันขันแข็งในการฝึกหัดปฏิบัติสนใจธรรมะทีนี้จะไปพระนิพพานให้ได้เลยจะไปพระนิพพานให้ได้แล้วเพราะมันพบของจริงแล้วเป็นเริ่มต้นของสภาวะนี่คือที่เราทำปฏิบัติมาพุทโธก็ดียุบหนอพองหนอก็ดีสัมมาอรหังก็ดีอนาปานพิจารณากรรมฐานเลยที่เราได้ยินได้ฟังครูอาจารย์ที่เล่าเรามาที่แกล้งกลัดในเรื่องวินัยถือธุดงอะไรต่างๆที่ไปฝึกสมาธิภาวนาในป่าในเขาในธรรมถูกทั้งนั้นไม่มีผิดถูกหมดทุกสายเลยไม่มีสายไหนดีกว่าสายไหนถูกหมดทุกสายเลยแต่ที่จริงพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันละเอียดละออมันมีเรื่องหลากมากมายแต่ว่ามาปราชญ์บัณฑิตผู้รู้ในสมัยใหม่นี้มันมาสงเคราะห์มาย่นลงมาเหลือแต่วิธีในการที่ปฏิบัติธรรมมันมีอยู่แค่5 สายและเดี๋ยวนี้ก็ยังมีแตกแยกกันไว้
มากมายแต่จริงเขาจะเหลือมาแค่5 สาย แต่จริงพระธรรมคำสอนมันเป็นอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมมันไม่มีประมาณมันสามารถโดยที่ไม่ต้องทำยุบหนอพองหนอเหมือนพระภิกษุมาปฏิบัติที่ม่อนฤาษีเนี่ยโอ้ยวุ่นวายเกิดมันอะไรไม่เอาแล้วจะไปหาที่ปฏิบัติที่ป่าเขาตอนกลางวันฉันเพลเสร็จแล้วแบกกดจะออกไปหาไปเห็นพยับแดดยิบพอเข้าไปแล้วมันหายพอเข้าไปมันหายแล้วก็เห็นอีกมันยิบอยู่ข้างนอกพอเข้าไปมันหายพอเราเข้าไปแล้วมันหายแต่ตอนนั้นมันเห็นเรากลับมาดูจิตพอกลับมาดูจิตพอเราไปดูจิตเราไม่เห็นเลยนั่งพิจารณาบรรลุเลยโดยที่ยังไม่ได้ไปที่ปฏิบัติที่ตั้งใจว่าจะไปปฏิบัติทำนี่กันแล้วก็ไม่ได้กำหนดพุทโธไม่ได้กำหนดยุบหนอไม่ได้กำหนดอนาปาไม่ได้กำสัมมาอรหังไม่ได้อนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นไหมมันไม่มีในหลักของมันนะแต่ว่าธรรมะที่เราได้อ่านในศึกษาท่านสอนไปหมดแล้วมีหลายหลากมากมายการที่จะให้เข้าถึงธรรมเข้าใจธรรมแล้วนำเอาธรรมมาศึกษาตัวศึกษาร่างกายจิตใจมันมีมากมายแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันถูกรูปแบบหมู่คณะสังคมบังคับให้เราต้องทำอย่างนั้นถ้าไปไหนที่เคร่งครัดวินัยก็ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้ถ้าไปไหนที่เน้นสมาธิก็ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถ้าองค์ไหนเน้นไปถึงทางปัญญาซึ่งอภิธรรมก็ต้องอย่างนี้อย่างนี้ถ้าทำอย่างอื่นไม่ได้ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วกลายเป็นเอาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจ้องจากกันเองเพราะในธรรมธรรมคำสอนในพุทธศาสนาไม่ใช่สอนในเรื่องมรรคผลนิพพานอย่างเดียวสอนให้เป็นโจรก็มีแล้วก็ท่านก็บอกให้หมดให้รู้จักเหมือนเปรตว่าเหมือนสัตว์นรกสัตว์นรกเป็นผลเหตุที่ให้เกิดเป็นสัตว์นรกเหตุให้เกิดเป็นเปรตเหตุให้เกิดเป็นเปรตอสุรกายเหตุให้เกิดเป็นอสุรกายเดรัจฉานเหตุให้เกิดเป็นเดรัจฉานมนุษย์เหตุให้เกิดเป็นมนุษย์เทวดาเหตุให้เกิดเป็นเทวดาพระพรหมเหตุให้เกิดพระพรหมพระอริยะมีเหตุมีปัจจัยอะไรที่จะเป็นพระพรหมเป็นพระอริยะเห็นไหมท่านบอกให้หมดเลยสอนให้หมดเลยพระธรรมคำสอนในพุทธศาสนาอริยมรรคผลต่างๆมันเหมือนกับเมล็ดพืชซึ่งในเมล็ดพืชมันไม่มีใบนะไม่มีใบไม่มีกิ่งไม่มีก้านไม่มีเปลือกไม่มีกระพี้ไม่มีแก่นไม่มีผลในเมล็ดเนี่ยเหมือนกับพระธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาก็มันอยู่เป็นเม็ดมันไม่มีแต่เมื่อเอาเม็ดหย่อนลงไปในที่มีพื้นดินมีธาตุอุดมสมบูรณ์มีอุตุมีอาหารมีโอชะจากที่เป็นเมล็ดซึ่งไม่มีใบไม่มีกิ่งไม่กันมีใบอ่อนขึ้นมามีก้านมีก็พัฒนามาเป็นเปลือกเป็นกระพี้แล้วก็มีแก่นเห็นไหมว่ามีแก่นมาจากไม่มีอะไรในพระพุทธศาสนาเหมือนกันเราจะเอาแต่เรื่องมรรคผลนิพพานอย่างเดียวมันไม่ได้มันต้องมีเรื่องถ้าไม่มีถ้ามีแต่มรรคผลนิพพานพระองค์ไม่พูดเรื่องสัตว์นรกไม่พูดเรื่องเปรตไม่พูดเรื่องอสุรกายไม่พูดเรื่องสัตว์เดรัจฉานไม่พูดเรื่องมนุษย์ไม่พูดถึงเทวาพระผมไม่พูดถึงพระอริยะเพราะว่าในสัตว์นรกเนี่ยมันก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างในเปรตมันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างในอสุรกายก็มีทุกสิ่งทุกอย่างเพราะพระโพธิสัตว์ก็ยังตกนรกเหมือนเป็นพระเตมีนะเมื่อเกิดมาได้หูไม่หนวกไม่ไหวไม่รู้หมดแต่ว่าระลึกชาติได้ว่าเคยเป็นพระราชาเคยสั่งตัดศีลตกนรกเห็นแล้วก็ไม่อยากพูดเห็นไหมนั่นแหละแล้วการที่เรามาศึกษาพระพุทธศาสนาไม่จะไปยืนขาเดียวต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องนี้เดี๋ยวนี้เห็นไหมเขาต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ถ้าไม่อย่างนี้แล้วไม่ได้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องปฏิบัติอย่างนี้ต้องอย่างนี้ถ้าไม่อย่างนี้ไม่ทักนะก็ไปว่าเขากลายเป็นจ้วงจาบพระธรรมคำสอนกันเองนะกลายเป็นแข่งดียกอะไรมันก็น่าอนาถถ้าองค์ไหนนี่ที่จะแข่งคลัดในพระธรรมไหนก็มีองค์ไหนเหมือนพระอุบาลีจะให้ไปถือธุดงค์อย่างเงี้ยพระองค์ยังห้ามเลย
จะไปถือธุดงค์เหมือนพระมหากัสสปะ เห็นพระมหากษัตริย์แข่งครัดศรัทธาในข้อวัดปฏิบัติของมันจะไปถือธุดงค์ไปวันอุบาลีเธอเห็นลำคลองมันเชี่ยวกรากไหมเห็นพระเจ้าค่ะเธอเห็นช้างที่มันเดินผ่านไปไหมเห็นพระเจ้าค่ะเธอเห็นกระต่ายไหมเห็นพระเจ้าค่ะช้างมันเดินผ่านลำคลองไปฝั่งนู้นได้ไหมได้พระเจ้าแล้วถ้ากระต่ายกระต่ายเดินไปไม่ได้เพราะถูกน้ำซัดพระอุบาลีก็อยู่กับโมอยู่กับนาแต่ว่าศึกษาและทำวินัยอย่างละเอียดเป็นผู้แตกฉานนะไม่ใช่ว่าจะต้องไปปฏิบัติได้มาทุกคนนะดังนั้นเรื่องเรื่องมารู้นี่ถ้าไปแล้วไปศึกษายิ่งละเอียดละออกเข้าใจมากมายกว้างขวางแล้วเนี่ยมันจะมองเห็นว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนี่ยบางองค์เนี่ยให้มาไหว้พระสวดมนต์ไม่ชอบแต่ให้ทำงานทำได้จนรุ่งนะบางคนให้ทำมานั่งกรรมฐานมาฟังธรรมไม่ชอบให้ทำงานก็ไม่ชอบแต่ให้ปลูกต้นไม้ทำได้ทั้งวันทั้งคืนบางคนให้มาทำอย่างนี้ไม่ชอบให้มาแสดงธรรมให้มาเทศให้มาพูดได้ทั้งวันทั้งคืนถึงจะว่าถึงมาบางองค์ให้มาทำอย่างนี้ไม่เอาเลยแต่ให้นั่งส่องพระเนี่ยนั่งส่องได้เป็นวันเป็นคืนเลย ดูจนตาเปียกตาแฉะนะปวดเข็ดไว้แม่เก่าหมวดสารดีแต่ว่าผิดพิมพ์ไปหน่อยไม่เห็นไหมแล้วจะให้ทุกคนเหมือนกันได้ยังไงบางคนชอบทำยุบหนอพองหนอแต่ว่าอย่าไปดูถูกสายอื่นบางคนชอบทำพุทโธแต่ก็อย่าไปถูกสายอื่นบางคนชอบสัมมาหลังก็อย่าไปดูถูกคนอื่นเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยทำยุบหนอพองหนอ23 ปียังเหมือนเดิมยังขี้โมโหยังขี้โกรธขี้งกขี้สารพัดขี้ทำพุทโธมาอยู่มาจนหลวงปู่หลวงพ่อตายที่องค์แล้วหลวงปู่มั่นก็ตายแล้วหลวงปู่เทศก็ตายแล้วหลวงปู่สิมก็รู้หมดหลวงปู่นั่นก็ตายไปก็ยังเหมือนเดิมยังขี้หงุดหงิดขี้รำคาญขี้เบื่อขี้เซ็งขี้โลภยังอิจฉาตาร้อนยังดูถูกเหยียดหยามยังเต็มด้วยทิฏฐิมานะเห็นไหมก็แปลว่าไม่เกี่ยวกันเลยและในการที่เรามาศึกษาธรรมะศึกษาให้เข้าใจก่อนพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเบื้องต้นสอนเรื่องมรรคผลนิพพานก่อนให้รู้ทางสุดโต่งทำกายทำใจให้ลำบากเกินไปก็สุดโต่งทำกายทำใจให้สบายเกินไปก็ถึงให้มัชฌิมาปฏิปทามีอริยมรรคองค์8นะนี่เบื้องต้นอย่างนี้พอถัดมาเป็นพูดเรื่องทานผลของทานศีลผลของศีลพูดเรื่องเทวดาพูดเรื่องขยังผลพอถัดไปแล้วเป็นยังไงสอนเรื่องหน้าที่การทำหน้าที่ที่ถูกต้องพ่อแม่มีหน้าที่ต่อลูกอย่างไรลูกมีหน้าที่แต่ว่าการพัฒนาจะทำยังไงทำอย่างนี้ก็ยังทำหน้าที่ครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์กับครูบาอาจารย์เพื่อนกับเป็นหน้าที่แล้วต่อไปเป็นยังไงสอนไปถึงสร้างบุญสร้างบารมีทานบารมีศีลบารมีในการสร้างบุญสร้างเป็นข้อต่อไปเบื้องต้นขึ้นมรรคผลนิพพานก่อนแล้วค่อยลดไปเราก็จะเห็นวงจรของพระศาสนาในพระธรรมคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์มันรวมหมดทั้ง32ภูมิ32สิ่ง12ภพถ้าเราเข้าใจแล้วมันก็เพียงแต่เป็นข้อมูลในการศึกษาเรียนรู้ว่าคนที่ตกนรกมีอาการอย่างนี้นะสภาพอย่างนี้แล้วมีเหตุมีปัจจัยที่ทำอย่างนี้คนนั้นจึงมักไปสู่นรกจะเล่าร้อนกระวนกระวายเป็นคนขี้โกรธขี้เบื่อขี้เต็งขี้หงุดหงิดขี้รำคาญขี้คนเปรตเป็นอย่างนี้นะเพราะมีเหตุมีปัจจัยอย่างนี้คนที่เป็นอสุรกายมีเหตุมีปัจจัยคนที่เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอย่างนี้นะคนที่เป็นมนุษย์ศาสตร์มนุษย์โสเป็นอย่างนี้นะคนที่จะเป็นเทพเทวดามันต้องมีเหตุมีผลอย่างนี้นะคนที่เป็นพระพรหมก็ต้องมีเมตตาก็ต้องมีเป็นอย่างนี้คนที่มีมรรคผลนิพพานก็ต้องให้เห็นรูปนามเกิดดับเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันมีอยู่ในพระศาสนาก็เหมือนกับที่ว่าต้นไม้ที่มีแก่นนะมันอาศัยเมล็ดซึ่งพัฒนาจากความไม่มีใบไม่มีกิ่งไม่มีก้านไม่มีเปลือกไม่มีสะเก็ดไม่มีกระพี้แล้วมันก็พัฒนาเป็นแก่นขึ้นมาเมื่อพัฒนาตัวมาเปลี่ยนมันก็ผลิดอกออกไป
ขยายพระศาสนาขยายพระธรรมคำสอนไปนี่เราต้องให้เข้าใจตัวนี้ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ว่าพระพุทธศาสนามีสองอย่างก็ที่ผมพูดให้ฟังสอนเพื่อเวียนว่ายตายเกิดการเวียนว่ายตายเกิดก็มีเวียนว่ายไปในทางที่เป็นทุกข์กับเวียนว่ายในทางที่เป็นสุขกับเวียนว่ายเพื่อเป็นอมตะนี่แหละคำสอนเราจะให้เห็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้ต้องกลับมาถามตัวเองและเราตอนนี้เราปรารถนาอะไรเราศึกษาเราศึกษาเพื่อจะให้เป็นทุกข์หรือจะเพื่อให้เป็นสุขหรือจะให้เพื่อเป็นอมตะและเราลงมือปฏิบัติในขณะที่เราลงมือปฏิบัติเนี่ยเราปฏิบัติให้ตัวเองเป็นทุกข์หรือทำให้ตัวเองเป็นสุขหรือทำให้ตัวเองเป็นมัชฌิมาปฏิปทาพอเรากลับมามองดูตัวเองอย่างนี้มันก็จะเห็นว่าตัวเองมีความปรารถนาอย่างไรและเขาเรียกว่ามีเป้าหมายในการศึกษามีเป้าหมายในการปฏิบัติแล้วก็มีหนทางที่จะไปสู่เป้าหมายนะแล้วก็มีวิธีในการดำเนินไปตามหนทางเพื่อที่จะให้ถึงเป้าหมายนะเรารู้ด้วยตัวของเราเองเป็นเรื่องของปัจจัตตังที่เราจะรู้ว่าเราศึกษามาหลายปีแล้วเราปฏิบัติหลายปีแล้วเป้าหมายของเราอยู่ตรงไหนเป้าหมายในการค้นคว้าในการปฏิบัติมันอยู่ตรงไหนเราจะรู้เลยทีนี้ใครจะมาว่ายังไงมันไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้วเราจะมีเป้าหมายในการศึกษาเราจะมีเป้าหมายในการปฏิบัติแล้วเรามีทางในที่ศึกษามีวิธีในการศึกษาแล้วก็ลงมือทำตามที่เราก็จะเป็นผู้ที่ปกป้องให้กำลังใจกับตัวเองนะคนที่รู้การกระทำของตัวเองมันจะเห็นผลงานในการศึกษามันจะเห็นผลงานในการปฏิบัติไม่ว่าจะศึกษาเรื่องตำรับตำราคัมภีร์วิชาการต่างๆไม่ว่าเรื่องปฏิบัติในเรื่องศีลสมาธิปัญญาเพราะการศึกษาเรื่องศีลเรื่องสมาธิปัญญาเนี่ยมันเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงนะกับเรื่องปฏิบัติศีลปฏิบัติให้กายใจมีศีลเราเรื่องศึกษาเรื่องศีลมันเป็นอีกเรื่องนึงนะและปฏิบัติให้เป็นผู้มีศีลปฏิบัติให้เป็นผู้มีสมาธิการศึกษาเรื่องสมาธิการศึกษาเรื่องปัญญาเรื่องอภิธรรมเรื่องอะไรต่างๆที่เราได้ยินแต่ที่เราศึกษานิจจังทุกขังอนัตตาปล่อยวางต้องจิตว่านี่มันเป็นการศึกษาแต่การที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงก็เป็นอีกเรื่องนึงนะเมื่อเข้าถึงแล้วเมื่อเข้าถึงในการที่เราศึกษาแล้วการที่เราจะปล่อยวางในสิ่งที่เราศึกษากับที่เราปฏิบัติมานั้นเป็นสิ่งที่ยากกว่าเหมือนพระพุทธองค์นะตอนที่ตรัสรู้นะพระองค์ก็ทบทวนตัวเองว่าตอนแรกยังไม่เข้าใจอริยสัจแต่เมื่อศึกษาปฏิบัติไปปฏิบัติเข้าใจเห็นอริยสัจยังไม่ปฏิญาณตนว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนปฏิบัตินะปฏิบัติเข้าถึงอริยสัจปฏิบัติเข้าถึงอริยสัจจนปฏิบัติเข้าถึงอริยสัจเป็นอริยสัจตามความเป็นจริงก็ยังไม่ปฏิบัติปฏิญาณตนว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนกว่าปล่อยวางไม่ยึดถืออริยสัจ3ในที่เราสวดในอภิธรรมเมื่อกี้เราสวดไปแล้วเนี่ย3วาระ12รอบเห็นธรรมะแต่ยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมได้แล้วไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแล้วแต่ยังปล่อยวางธรรมไม่ได้ยังเป็นเรายึดเราถือมันนะเมื่อปล่อยวางธรรมได้ปล่อยตัวตนว่าไม่มีใครศึกษาไม่มีใครปฏิบัติไม่มีใครได้รับหรือไม่ยึดถือจึงปฏิญาณตนประกาศเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราสวดไปอ่านคำแปลเห็นธรรมะแต่ยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมะปฏิบัติธรรมะยังปล่อยวางธรรมะไม่ได้ไม่ใช่ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องมีสติต้องมีศีลต้องมีสมาธิต้องมีปัญญาต้องจิตใจว่างปล่อยวางไม่ได้อย่าไปยึดอย่าไปถือก็เหมือนบางองค์ฝึกปล่อยวางเห็นไหมฝึกปล่อยวางเหมือนที่หลวงพ่อชาลูกศิษย์หลวงพ่อชาฝนตกหลวงพ่อสอนให้ปล่อยวางฝนตกกุฏิรั่วขยับมาให้ฝนมันว่านั่นนะหลวงพ่อบอกว่าปล่อยวางแบบกลัวแบบกวายบางองค์ก็เคร่งเนี่ย
ปฏิบัติปล่อยวางเคร่งไม่ยึดไม่ถือไปห้อยพระว่าแขวนประหลัดขิกไปแขวนพระไปเครื่องรางไปเสกไปรดน้ำมนต์โอ้ยตัวเองไม่มีนะไม่มีประหลัดขิกไม่มีพระไม่มีเลยแต่ไปติดอยู่ที่ไปติดของเพื่อนน่ะนี่หรือปล่อยวางไอ้บ้าแล้ววิปัสสนาแล้วยังแขวนประหลัดขิกอยู่วิปัสสนาแล้วยังห้อยพระตัวเองนี่หรือผู้ปล่อยวางทำจิตให้ว่างมองให้เห็นจักคำว่างมันแบบว่าตัวเองไม่มีอะไรสักอย่างปัจจัยก็ไม่จับแต่ไปนี่โยมนะใส่ปัจจัยบาปนะต้องถ่ายให้เขาเห็นว่าตัวนี่รับแล้วนะนี่อันนี้ให้โยมมันนะต้องไปอวดเขาด้วยเหรอต้องไปเนี่ยปล่อยวางไม่ยึดไม่ถือไม่แต่ยังเห็นไหมเข้าใจธรรมะเข้าใจธรรมะเห็นธรรมะแล้วปฏิบัติด้วยไม่ยึดไม่ถืออะไรไม่ติดอะไรแต่ว่าติดธรรมติดตัวติดตนติดความบริสุทธิ์ติดศีลติดสมาธิติดปัญญาพระองค์ก็บอกไปแล้วถ้าผู้ใดติดอยู่ที่ศีลมันก็ไม่สามารถขึ้นไปสู่สัมมาสมาธิได้แต่คนไหนติดอยู่ที่สมาธิก็ไม่สามารถขึ้นคนไหนที่ติดปัญญากายใจก็ไม่ปกติสังเกตดูองค์ไหนที่ปล่อยวางแล้วจะไม่ค่อยจะมาว่างไม่มีตัวตนกินข้าวกินมาม่าไม่รู้ครูบาอาจารย์แล้วปล่อยวางหมดเสมอกันด้วยสีเลือดสีเดียวสีแดงเดียวกันนะอย่าให้เสมอกันนะอย่าให้เสมอกันหมดนะประชาธิปไตยที่มันรบกันทุกวันนี้เพราะอะไรคนไม่เรียนหนังสือเนี่ยจะให้มันเฉลียวฉลาดเหมือนกับคนที่เรียนได้ยังไงคนขี้เกียจขี้ค้าเนี่ยจะให้มันร่ำรวยได้ยังไงคนไม่ทำแบบนี้แล้วจะให้เสมอมันให้มันไม่ได้หรอกมันไม่ได้ในการศึกษาให้คอแคทยังเหลืออีก40 นาทีแล้วนะ40 นาทีนี่พูดให้ฟังย้อนมาของเก่าในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็มามองให้ท่านเห็นผักฟังรวมๆสังเกตไหมว่าไอ้พระไตรปิฎกที่มันอยู่ในตื้อนะครับพระวินัย2,100ใช่ไหมพระสูตร 2,100 พระอภิธรรม 4,200 เนี่ยมันไม่ลบกันมันอยู่กันนิ่งเงียบเหมือนสลับกันไม่ลบกันแต่พวกเราไปเรียนพระไตรปิฎกไม่ได้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เรียนธรรมะในตู้เดียวกันเนี่ยแต่ว่ามันลบกันหมดเวรกรรมนะเห็นไหมคนที่ศึกษาพระวินัยนะคนที่ศึกษาพระไปต้องเคารพธรรมคนที่ศึกษาธรรมต้องเอื้อเฟื้อพระวินัยนะสังเกตดูนะพอแล้วมันโอ้ยยิ่งเดี๋ยวนี้ผมไปนั่งดูแล้วโอ้ยน่าสงสารนะดูในสื่อดูในแล้วเดี๋ยวนี้โอ้โหอะไรผู้ทรงคุณอันประเสริฐมากแล้วคือแล้วโยมเนี่ยสอนพระเป็นแถวเลยเห็นไหมพระเราจัดทัวทำตะกรุดเครื่องรางของขลังสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์สร้างสิ่งที่วิเศษมหัศจรรย์แต่โยมเจริญวิปัสสนาปฏิบัติกรรมฐานมันตลับปัดกลับกันแล้วนะแต่ที่จริงมันอาศัยกันนะครูบาอาจารย์ที่เขารักษาพระพุทธศาสนาสืบต่อตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าจนมาถึงเราเนี่ยมันต้องมีครบทั้งหมดมันมีทั้งอะไรกุศลาก็เป็นธรรมอกุศลาก็เป็นธรรมอัพยากตะก็เป็นธรรมแล้วเราจะว่าอย่าให้มีแต่กุศลาได้ไหมอย่าให้มีแต่อัพยากตะถ้าไม่มีอกุศลากุศลาก็ไม่มีถ้าไม่มีกุศลาอกุศลาอัพยากตะก็ไม่มีเห็นไหมมันอยู่ในตู้เดียวกันเนี่ยแต่ว่าเราเนี่ยมาแยก
ไม่ได้ อย่าให้มีชั่วในโลก อย่าให้มีชั่วในตัวในตนไม่ได้ ถ้าความชั่วไม่มีความดีไม่มีในโลก ถ้าความดีไม่มีในโลกความชั่วก็ไม่มี ถ้าไม่มีความชั่วความเป็นกลางอัปปยากก็ไม่มีในโลกเหมือนกันแต่ที่อัปปยากตะความเป็นกลางที่มีอยู่ในโลกเพราะมีดีมีชั่วทางข้างซ้ายข้างขวาทางตรงกลางตรงกลางเนี่ยมันอยู่ที่เดียวกันไหมเอาพูดง่ายๆแล้วมือซ้ายกับมือขวากับตัวกับเราทีเดียวมันอยู่คนละที่หรืออีกเราจะไม่ให้มีซ้ายนะหรือจะให้ไม่มีขวาหรือจะให้มีแต่ตรงกลางถ้ามีแต่ตรงกลางก็เป็นหนอน เห็นไหมเนี่ยซ้ายขวาตรงกลางอยู่ที่เดียวกันไหมข้อสำคัญเราให้เห็นว่าซ้ายก็ไม่เที่ยงเป็นอนิจจังขวาก็ไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตรงกลางก็ไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยยังเถียงกันอยู่ด้วยเลยในขนาดอยู่กับตัวเองเนี่ยอยู่คนละที่อยู่คนละที่อยู่คนละที่ซ้ายก็อยู่ที่ขวาก็อยู่ที่ไอ้ตรงกลางก็ไม่ใช่ซ้ายไอ้ตรงกลางก็ไม่ใช่ขวาแล้วมาเถียงกับตัวเองนี่หรือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วนี่หรือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติตรงแล้วนี่หรือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติรู้ออกจากทุกข์แล้วนี่หรือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรมแล้วบางครั้งเราต้องอาศัยซ้ายบางครั้งเราต้องอาศัยขวาบางครั้งเราก็ต้องอาศัยตรงกลางข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีซ้ายก็มีขวาก็มีฝั่งทั้งสี่ก็มีบนก็มีบางทีเราต้องอาศัยข้างบนถ้าน้ำท่วมเนี่ยต้องปีนขึ้นต้นไม้เนี่ยต้องอาศัยข้างบนถ้าตกลงมาในที่ลุ่มเราต้องอาศัยไฟฟ้าบางทีไปข้างหน้ามันไม่ได้ก็ต้องไปข้างหลังเห็นไหมสามีจิปฏิปโนปฏิบัติสมัยใดควรยึดสมัยใดควรถือสมัยใดควรปลงสมัยใดควรปล่อยสมัยใดควรวางสมัยใดควรว่างไม่ใช่ยึดทั้งหมดไม่ใช่ถือทั้งหมดไม่ใช่ปลงทั้งหมดไม่ใช่วางทั้งหมดไม่ใช่ว่างทั้งหมดนั่นคือสามีปฏิปโนปฏิบัติธรรมที่เราปฏิบัติธรรมที่ยึดก็ยึดจนที่ถือก็ถือมาจนถือมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายถือมาตั้งแต่หลวงปู่หลวงพ่อถือนะเห็นไหมที่ปลงก็เหมือนก็จะปลงให้หมดทุกอย่างเวลาปล่อยก็จะให้ปล่อยหมดทุกอย่างเวลาจะวางก็จะวางหมดทุกอย่างไอ้ที่ว่างนะอันไหนที่ยึดแล้วมันเป็นคุณเป็นประโยชน์ให้ยึดไว้อันไหนที่มันถือแล้วเป็นคุณเป็นประโยชน์ให้ถือไว้อันไหนที่ปลงแล้วมันเป็นคุณเป็นประโยชน์ให้ปลงอันไหนที่วางแล้วมันเป็นคุณเป็นประโยชน์ให้ปลงอันไหนที่ว่างแล้วมันเป็นคุณประโยชน์นั่นแหละพระองค์จึงให้พิจารณาคุณโทษประโยชน์ยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเนี่ยเราปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมมาตั้งนานนะเดี๋ยวต้องหานาฬิกามาไว้ตรงนี้สิยังอีก35 นาทีเอา35 นาทีมานั่งมาทำกันดีกว่านะเพราะมีพระใหม่เยอะทนไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นไหมแกเป็นทุกข์กับผมอีกแล้วเนี่ยเจ้าอาวาสแต่คนหนึ่งนี่มันทุกข์ไปทุกเรื่องยัง35 นาทีนะผมชอบอยู่ในสูตรเดียวคือสูตรอานาปานสติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ท่านพระพุทธองค์สอนพระราหูให้ไปศึกษาและไปทำความมันงดงามมันแล้วพระราหูนี่ก็ทำตามว่าสอนยังไงพิจารณายังไงต้องแล้วมันเหมาะกับผู้ใหม่ด้วยนะในนับอะไรผมก็เอามาสรุปสงเคราะห์เพราะว่าท่านได้อ่านได้ผ่านมาแล้วแต่บางทีไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจหรือบางทีได้อ่านได้ผ่านแล้วสนใจแต่ไม่ได้นำมาประพฤติปฏิบัตินะภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงไปอยู่ป่านี่ตอนนี้ท่านมาอยู่ป่าปาริวาสที่ม่อนฤาษีภิกษุทั้งหลายพวกเธอมาอยู่โคนไม้ตอนนี้ท่านก็มาอยู่โคนไม้ล่มใสอยู่โคนไม้ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงไปอยู่ที่เรือนว่างตอนนี้ก็ว่างจากเรือนไม่ได้พากุฏิมาด้วยว่างจากเรือนอยู่ในเรือนว่างคู่ขาเข้ามา
คู่ขาเข้ามาไม่ได้บอกด้วยนะว่าจะในบาลีมันมาเพียงแต่คู่ขาเข้ามาไม่ได้บอกว่ายกขาขวาทับขาซ้ายที่เราบอกว่าขาขวาทับขาซ้ายแต่บางองค์ก็มาสอนในอักขถาก็บอกว่าการนั่งสติมี3 อย่างคือนั่งแบบเรียบแบบนั่งแบบนั่งก็เพชรใช่ไหมมันจะมี3 ชั้นนั่งแบบเนี้ยคู่ขาเข้ามาคู่ขาเข้ามาอันนี้ผมเมื่อก่อนเนี่ยผมก็นั่งเหมือนที่ครูบาอาจารย์สอนนั่งขัดสมาธิอย่างนี้บ้างนั่งแต่ตอนหลังพอเรามารู้ความจริงจะนั่งแบบไหนก็ได้แต่ว่าให้นั่งด้วยปัญญานั่งด้วยศีลนั่งในสมาธิท่านจะบรรเทาเบาบางคลายจากความทุกข์ถ้าว่าท่านนั่งได้ถ้านั่งด้วยศีลนะครับไม่ใช่สัพพตาปฏิโยหรือมีสัพพตาปฏิบัติมันไม่ใช่อันนั้นวินัยข้อวัดในข้อปฏิบัตินั่งศีลนะต้องกายใจปกติสีเลนะสุขติยันติที่ได้กายใจเป็นปกติจะนำความสุขมาให้สีเลนะโภคสัมปทาที่ได้กายใจปกติจะนำความอริยทรัพย์ของพระเจ้าคือกายเบาจิตเบาสีเลนะนิพุติยันติที่ได้กายใจเป็นปกติทุกในกายในใจมันจะระงับนั่งแล้วเนี่ยถ้าคนไหนนั่งด้วยศีลเนี่ยว้าวโอ้ยเมื่อกี้มันไม่มีศีลมันเจ็บก่อนมันเจ็บหัวเข่ามันเจ็บตาตูมันเจ็บเมื่อยมันแน่นหน้าอกมันมึนมันเดียวนะไม่ได้นั่งด้วยศีลแต่พอท่านมึงมีศีลนะโอ้ยที่ได้กายใจปกติจะนำความสุขมากายมันมีความสุขใจมันมีความสุขสีเลยนะโภคสัมปทาที่ได้กายใจเป็นทรัพย์ของพระอริยะคือกายมันเบาจิตมันเบาสีเลนั้นได้พูดจริงๆทุกในกายที่มีมาแต่ก่อนเก่าทุกในจิตในใจที่มีก็มันจางมันโอ้ยพอนั่งไปมันหายปวดหายเข็งหายอึดอัดหายเอื้อมาโอ้ขี้เกียจขี้กันว้าวโอ้ยเอาพุทโธนะอัดใส่ใจจริงเอาทำบุญเอาโอ้ศีลเป็นอย่างนี้เองเลยสำนักโอ้ยนี่ถ้าไม่ได้มาบวชไม่ได้เรียนมาไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้มาเข้าปริวาสที่มั่นเราไม่เจออย่างนี้เลยโอ้ยโชคของเราเป็นลาภของเราแล้วเนี่ยถ้าเรานั่งด้วยศีลนะไม่ปวดไม่เข็ดไม่เมื่อยนะเพราะอานิสงส์ของศีลนะให้เอาโยมมาตือศีลปานาติปาตาทินนากาเมมุสาสุราสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะบอกให้โยมรักษาศีลแต่ตัวเองพลิกแล้วพลิกอีกนี่หรือผู้มีศีลศีลกับวินัยต่างกันนะศีลมันเป็นเรื่องของเฉพาะตอนวินัยมันเป็นเรื่องของบุคคลหมู่คณะกฎระเบียบกติกาสังคมสิ่งแวดล้อมแต่ศีลเนี่ยพระพุทธเจ้านั่งอยู่คนเดียวนั่งอยู่ที่เดียวสมาทานศีลรักษาศีลดูที่ว่าเห็นไหมเนี่ยคู่ขาเข้ามานะไม่ต้องเอาขาขวาทับขาซ้ายเพราะผมสมัยก่อนผมไม่รู้ผมพอเราขาขวาทับขาซ้ายเนี่ยตัวนี้มันจะไปกดทีนี้แล้วไอ้ก้นข้างขวานี่มันจะห่างจากพื้นแล้วมันไปนั่งหนักอยู่ที่ก้นข้างซ้ายเรานั่งอย่างนี้นะแล้วพอนั่งไปเดี๋ยวมันตรงนี้มันจะไปกดตาตุ่มแล้วมันจะปวดที่ตาตุ่มเลยตรงนี้แต่พอไปนั่งตามที่คู่ขาเข้ามาเนี่ยแต่ก็สำคัญอย่าให้สะบงไปกดหัวแม่เท้านะคู่ขาเข้ามาพอคู่ขาเข้ามาก้นซ้ายก้นขวาจะสมดุลเห็นไหมสมดุลแล้วเป้าคู่ขาเข้ามาอูชุงก็คือทรงตัวอูชุงเพื่อให้เกิดอูชุไม่รู้ถูกหรือเปล่านะอูชุงนี่มันทรงนะเพื่อให้เกิดอูชุมันตรงอูชุงมันทรงให้ตรงดูดิเนี่ยทรงอย่างเงี้ยแล้วที่เราปฏิบัติมาตั้งหลายปีดีดักท่องได้สอบนักธรรมตรีนักธรรมโทนักปริญญาเอกเป็นมหาปรริญญาเป็นอภิธรรมเป็นด็อกเตอร์บัณฑิตเราอูชุงบ้างไหมมีวิปัสสนานั่งตัวตรงหัวตรงคอตรงหลังตรงบอกเขานะแต่ตัววิปัสสนาจารย์นั่งโยมเห็นไหมนี่เป็น
เป็นปฐมมาเลิกกฎเกณฑ์ในการที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระคำสอนเป็นหญ้าปากคอกที่เราไม่ใส่ใจไม่สนใจเราปฏิบัติมาตั้งหลายปีแล้วไม่สนใจเรื่องเลยอูชุงกายยังตั้งกายให้ตรงเนี่ยนี่เป็นเบื้องถมมาต้นเป็นข้อแรกดูพระพุทธรูปเห็นไหมมีพระพุทธรูปองค์ไหนไหมที่หลวงปู่ลงไม่มีเนี่ยโบราณเขาเข้าใจจมูกกงกระสะดือหูกงอะไรทั้งสองอุชุงกายยังตั้งไงต้องอุชุงกายยังตั้งกายให้ตรงนั่นเรียกว่าตั้งศูนย์ตั้งศูนย์ลองดูดิแค่นี้เรายังทำไม่ได้แล้วติดกระดุมเม็ดแรกผิดหมดเลยอุชุงกายยังเอาเพราะไม่มีสูตรไหนที่จะสอนให้นั่งสมาธิให้ปฏิบัติเท่ากับอานาปานสติท่านบอกไปตามขั้นตอนแล้วถ้าเราไม่ต้องอะไรเติมไปไม่ต้องเอาอะไรออกทำไปตามที่พระองค์ให้พอดีแล้วมันจะโอ้ยจริงๆเลยนะไม่ได้โม้จริงๆโอ้ยมันอูชุงกายังเนี่ยแค่อูชุงกายังเนี่ยจัดกระดูกจับเส้นเอ็นจับกล้ามเนื้อทำให้เรามีวิชาเคลื่อนย้ายกระดูกแต่เส้นเอ็นหายปวดหลังหายปวดไหล่หายต้นคอหายมึนหายตื้อหายมึงหายจุกหายเสียแดนที่เรานั่งผิดระบบหมัดคือเราไม่นั่งให้กายใจเป็นปกติเพราะเราไม่สนใจเพราะเราเอาไปจิตพุทโธเอาแต่จิตอย่างเดียวกำหนดแต่จิตอย่างเดียวแล้วจะไปมีปัญหาตอนอายุมากถ้าเราไม่มีปัญญาเพื่อที่จะรักษาศีลทำกายให้เจ็บจะไม่มีปัญญารักษาศีลได้แล้วไม่มีปัญญากับศีลไม่พร้อมที่จะเกิดสมาธิก็ยากเมื่อมีปัญญามีศีลมีสติแล้วก็จะเกิดญาณทัศนะรู้เห็นทำตามความเป็นจริงเห็นไหมเป็นทุกข์ดำดีออกจากทุกข์เจรจาพูดคุยกับทุกข์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความทุกข์เลี้ยงชีวิตอยู่กับทุกข์เพียรอยู่กับทุกข์ระลึกอยู่ที่ทุกข์ตั้งมั่นอยู่กับความทุกข์จนเห็นทุกข์ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ตามเหตุตามปัจจัยตามความเป็นจริงมันก็เกิดญาณทัศนะมรรคเก้าพอเกิดอย่างนั้นรู้เห็นจริงญาณทัศนวิทย์หลุดพ้นจากความรู้ความเห็นที่ตนเคยรู้มาที่เห็นมันหลุดพ้นไม่สำคัญไม่ยึดถือและเป็นมรรคสิบเราไปบ้างไหมไม่ไปศึกษามาแล้วอ่านมาแล้วตอบได้แล้วอะไรได้หมดแล้วพูดกลับมาเริ่มต้นใหม่นะเริ่มอานาปานสติที่พระองค์บอกให้ไปป่าไปโกนไม้ไปเรือนว่างกูขาเข้ามาอูจุงกันอย่างเริ่มตั้งแต่นี้เอาเริ่มอย่างนี้ทำตามเถิดครับแล้วจะเห็นผลพระองค์ไม่สอนในสิ่งที่พระองค์ไม่เห็นพระองค์ไม่สอนในสิ่งที่พระองค์ไม่รู้แต่ส่วนมากแล้วนี่เก่งกว่าพระพุทธเจ้าเก่งกว่าหลวงปู่เก่งกว่าหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่พร่ำสอนเราตลอดเวลาเราจะทำตามอารมณ์ของเราอยู่เสมอนะคู่ขาเข้ามาอุจุงเนี่ยเอาแค่นี้นั่งแค่ทรงตัวเนี่ยให้ท่านหายร้อนก้อนหายปวดหัวเขาหายเจ็บเอวเจ็บหลังเนี่ยพอเราอุจุงกันยังนะเราจะรู้ตัวเองทันทีเลยว่าเราเป็นคนคดในข้องอในกระดูกเมื่อเราเป็นคนในคดในข้องกระดูกมันไม่ใช่ฐานะที่จะทำให้กายใจของเราปกติได้มันต้องโอ้โหมันต้องแล้วลองเนี่ยแล้วทั้งที่รู้นะว่าเรานั่งไม่มีศีลก็นั่งทนปวดหลังจะตายก็กำหนดปวดก้นปวดหัวเข่าทำไมเราไม่แก้ไขเรารู้ว่ามันปวดแล้วทำไมเราไม่แก้ไขทำไมเราไม่แก้ไขเราปวดหลังทำไมเราไม่แก้ไขเราตึงแน่นนะอกเราร้อนใจทำไมเราไม่เราหงุดหงิดเราทำไมเราไม่แก้ไขความปวดเป็นทุกข์ไหมปวดหัวเข่าเป็นทุกข์ไหมปวดตะตุ่มเป็นทุกข์ไหมจุกเสียดแสบร้อนในท้องเป็นทุกข์ไหมเจ็บเอวเป็นทุกข์ไหมร้อนก้อนเป็นทุกข์ไหมแน่นหน้าอกเป็นทุกข์ไหมปวดหลังเป็นทุกข์ไหมมึนเมื่อยหัวไหล่หัวบ่าเป็นทุกข์ไหมขี้เกียจขี้ค้านเป็นทุกข์ไหมมึนตื้อทึบเป็นทุกข์ไหม
เป็นทุกข์ทั้งนั้นเลยทำไมเราไม่ดำริออกเราปล่อยให้มันทุกข์แล้วกำหนดปวดหนอตื้อหนอตึงหนอเข็ดหนอเมื่อยหนอเบื่อหนอเซ็งหนอง่วยหนอนี่หรือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วเรารู้ว่ามันไม่ดีแล้วมากำหนดว่ามันไม่ดีเลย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 ปวดก้นหัวนังปวดก้นมันไม่ดีเลยมันไม่ดีเลยแต่พระองค์สอนไงสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าปฏิบัติดีแล้วมันไม่ดีทำให้มันดีมันไม่ปกติทำให้มันปกติมันเป็นทุกข์ทำให้ทุกข์มันบรรเทาเบาบางลงไปยังเหลือเวลาอีก23 นาทีนะครับเวลาปฏิบัตินี่ไม่ได้ต้องตรงต่อเวลานะครับอุจุงกายังนะครับอันนี้เบื้องต้นนะองค์ไหนที่ใส่ใจสนใจแต่ผมว่าใน200 กว่าคนนี่คนที่จะใส่ใจสนใจไม่ถึง50 องค์นะครับนอกนั้นก็จะทำตามตัวเองทำตามเคยชินทำตามที่ตัวเองเคยชินมาจนว่ามันติดแล้วเพราะมันไม่ใช่ง่ายผมกว่าจะได้เข้าใจอุชุงกายังตั้งแต่มาเริ่มปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนพรรษา24แล้วนะครับเริ่มมาพรรษา24มาเริ่มปฏิบัติพอเริ่มเข้าใจตัวนี้แล้วเราจะนั่งยังไงไม่ให้ร้อนก้นซ้ายร้อนขวาไม่ให้ปวดหัวเข่าไม่ให้เจ็บหัวใจไม่จึงไม่เจ็บไม่แต่ไม่บึนไม่โล่งทำให้โล่งให้เบาจะเริ่มต้นจากวิตกวิจารปิติสุขเวทเนี่ยพอได้ตัวนี้แล้วไปนั่งพุทธาภิเษก3-4 ชั่วโมงนั่งมันไม่ปวดไม่เข็ดไม่เมื่อยไม่เบื่อไม่เจ็งไม่หงุดหงิดจะโน้มจิตไปแต่เมื่อก่อนเนี่ยกว่าที่เราจะได้นี่เมื่อก่อนเราต้องด้วยความโง่นั่งด้วยความอดทนกำหนดปวดก้นปวดก้นปวดก้นปวดมันว่าโอ้ยเหมือนกับเขาเอาเหล็กแหลมแดงๆไปเผาไฟแดงๆแล้วมาจิ้มอยู่ที่ก้นนะคิดดูว่าเรานั่งแล้วเขาเอาเหล็กไฟที่เผาแดงๆมาจิ้มที่ก้นเนี่ยมันจะปวดเจ็บแสบร้อนมันปวดอยู่ในก้นเนี่ยมันเข้าไปที่หัวใจเปรี้ยพระพุทธช่วยด้วยพระธรรมช่วยด้วยหลวงปู่หลวงพ่อคนเทวดาบุญเก่าไม่มีใครมาช่วยเลยครับจะหลวงพ่อชาบอกว่าทนอีกสักนิดหลวงพ่อชาก็บอกว่าขออีก1 นาทีเฮ้ยหลวงพ่อ1 นาทีติ๊กได้1 นาทีทนได้แล้วมันจะมีพลังเอาทีละ1 นาทีคนไหนที่ปวดไปฝึกปวดนี่เมื่อก่อนทนเดี๋ยวนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ใช้ปัญญามันปวดมันเข็ดมันเมื่อยมันเบื่อมันเซ็งมันหงุดหงิดตรงไหนเรารู้มันผิดระบบตรงไหนใช้วิชาเคลื่อนย้ายกระดูกและเส้นเอ็นทำให้แข็งเหมือนกับเสี่ยวลิมจี้ทำให้อ่อนเหมือนบูตึงนี่เขาจะอ่อนช้อยนุ่มนวลอาศัยอ่อนหน่อยธรรมชาติไปตามธรรมชาติส่วนของเสี่ยวลิมจี้ต้องแข็งแล้วอาศัยความแข็งกับความอ่อนผสมกลมกลืนให้นุ่มนวลกลายเป็นปกติทำยังไงไม่ให้ปวดตาตุ่มทำยังไงไม่ให้ปวดหัวเขามันต้องรู้ควบคุมความแข็งความอ่อนความเคลื่อนไหวความหยุดนิ่งมันต้องควบคุมหมดนะครับควบคุมลมหายใจได้ควบคุมหัวใจได้ควบคุมความรู้สึกได้ควบคุมความคิดความนึกอะไรมันสารพัดหลายเรื่องต้องอาศัยประสบการณ์วิชาเนี่ยผมเริ่มฝึกมาตั้งแต่พรรษา24จนปัจจุบันนี้47-48 พรรษาแล้วยังไม่ค่อยตรงเลย แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งรถเรือไปเหนือล่องใต้เนี่ยผมก็จะมันกลายเป็นว่าเราเนี่ยสมาทานศีลอยู่บ่อยๆทรงตัวมาเดินยังไงให้นั่งยังไงยืนยังไงให้มันกายใจถ้ากายใจมันปกตินะยืนก็มีความสุขยืนก็มีความเบายืนทุกในกายในใจมันรับถ้านั่งมีศีลนะครับ
นั่งก็มีความสุขนั่งแล้วเบากายนั่งแล้วทุกข์ในกายมันนะครับนี่ยังไม่ได้พูดถึงสมาธินะถ้าสมาธิเนี่ยโอ้โหเนียบไปกว่านั้นอีกถ้าเป็นวิตกวิจารปิติสุขเอตตรงนั้นมันไม่มีทุกข์แล้วมันปึ้งมันโอ้ยเดินไปเนี่ยมันจะลอยไปในอากาศเลยไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนไม่มีกรรมฉันทะไม่มีปยาปาทะไม่มีทินมิตะไม่มีอุทธัจจะไม่มีวิจิกิจฉาถ้ามันเป็นวิตกวิจารปิติมันสำลอกนิวรณ์ออกไปอยู่เหมือนกับเราจุดไฟหรือจุดเทียนไว้เนี่ยมันแทรกความมืดออกไปอยู่ข้างๆไอ้ความโลภความโกรธความหลงนิวรณ์เนี่ยมันเหมือนกับความมืดที่มันมาครอบงำเราแต่พอเราจุดไฟปั๊บมันมีวิตกวิจารปิติสุขจุดไฟขึ้นมามันไล่ความมืดความโลภออกไปอยู่ข้างนอกนะแล้วเราทรงมันไว้อะยังเหลืออีก18 นาทีอุชุงกายังนะครับเอาไว้นี่ให้ได้ก่อนนะไอ้นี่อุชุงกายังไม่ได้เลยบทเรียนเบื้องต้นข้อแรกยังทำไม่ได้เลยปฏิบัติมาตั้ง20 ปี30 ปีแล้วโมเขาด้วยนะโอ้ยนี่ผมบวชมา30-40 ปี50 ปีแล้วโอ้ยกรรมฐานแบบไหนผมผ่านมาหมดเลยแค่อุชุงกายังตั้งกายให้ตรงทำไม่ได้เลยยืดไม่ออกพอหลังมันงอแล้วคอมันยืดแล้วเวลาเดินเห็นไหมเราเอาหัวไปก่อนมีพระพุทธรูปหลวงปู่มีข้างในที่มาดูพระพุทธรูปสาวกตัวตรงคอตรงหลังตรงเอวตรงเดินไปวันนั้นรูปป้านไหนนั่นเป็นศีลหรอกไม่ใช่พระองค์ให้ฝึกไงแล้วก็ไม่มีใครเอามาใช้กรรมฐานบทนี้ก็ไม่ค่อยมีในทั่วประเทศไทยในพระสูตรมันมีภิกษุทั้งหลายพวกเธอเหมือนกับบุรุษประคองถ้วยศีรษะประคองถ้วยน้ำมันไว้กลางศีรษะถ้าเธอทำให้ถ้วยน้ำมันนั้นตกลงเมื่อใดเพชฌฆาตพยามารกิเลสก็จะฟันไม่เอามาใช้ไม่มีใครพูดด้วยอย่างนั้นเดี๋ยวกลับไปที่กุฏินะท่านเอาขวดน้ำสักขวดหนึ่งนะครับเอาขวดน้ำสักขวดหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำไว้ประมาณสักนิ้ว1 นิ้วครึ่งแล้วก็ตั้งบนหัวแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำไปนั่งกินกาแฟไปนั่งส่องพระ แล้วท่านจะทรงศีลเพราะถ้าพอเราทำขวดนั้นตกลงเมื่อไหร่เพชฌฆาตกิเลสมันจะฝันทันทีผมไปฝึกที่อินเดียอยู่6 เดือนไปจำพรรษาอยู่อินเดียผมเอานั่งขวดอันใหญ่นะใส่ตั้งเดินรอบพุทธกยานั่งทำที่พวกฝรั่งพวกต่างประเทศนี่เขาฝึกสติเขายกย่องเขาแกฝึกสติแต่พระไทยคนไทยไปเพี้ยนแล้ว เพี้ยนแล้วในไปดูดิมันมีนะสูตรนี้เหมือนบุรุษประคองถ้วยน้ำมันไว้กลางศีรษะและลองทำดูนะมันจะเป็นคนคดในข้องอในกระดูกไม่ได้มันต้องทรงตัวนั่นเขาเรียกว่าปฏิบัติแบบใช้หัวสังเกตแต่คนอินเดียมันไม่หามเนี่ยมันจะยกขึ้นแล้วเวลาเดินไว้มันไม้ฟืนมาเลยมันต้องไปตัวตรงมันคอมันอย่างนี้ไม่ได้เห็นไหมย่าปากข้อนี่หรืออุจุปฏิปโนเห็นไหมนี่หรือเห็นไหมเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆมันย่าปากข้อเป็นเรื่องที่เราไม่ใส่ใจเราไม่สนใจไปปฏิบัติตามอูชุงกายังตั้งกายให้ตรงเอาไปฝึกอันนี้ให้ได้ก่อนอย่าไปพึ่งเรื่องสติเลยยังไม่รู้จักด้วยสติเกิดจากอะไรโมพูดไปอย่างนี้ต้องมีสติอย่างนั้นแต่ยังไม่รู้หรอกว่าสติเกิดจากอะไรสติเป็นสิ่งที่กำหนดรู้เหตุให้เกิดสติยังไม่รู้เลยว่าสติเกิดอะไรแต่พูดไปตามสัญชาตญาณต้องไปหาได้ว่าสติมันเกิดจากอะไรเป็นเหตุเป็นเหตุเกิดสติเนี่ย
ที่เราเป็นวิปัสสนาจารย์ที่เข้ากรรมฐานมาหลายองค์พูดธรรมะได้เทศธรรมะได้แต่บางทียังไม่รู้เลยพูดแต่ว่าต้องมีสติอย่างนั้นแล้วก็จะฝึกให้สติเป็นอัตตาต้องให้มีสติตลอด24 ชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้สติมันเป็นอนิจจังเป็นทุกขังอนัตตาศีลก็เหมือนกันใช้เป็นปกติตลอดไปไม่ได้เป็นอนิจจังทุกขังสมาธิก็เหมือนกันปัญญาก็เหมือนกันแต่ก็ผมไม่ชอบแบบนี้ผมไม่ชอบแบบมาพูดเรื่องเล่าเรื่องปฏิบัติว่าลำสั่งของพระพูดฟังนะครับมันเพลินนั่งอย่างนั้นได้แต่ถ้ากลับมาตรงนี้ดิกลับมามองดูตัวเองเราปฏิบัติมาหลายปีแล้วถามว่าในตัวในกายเรารู้ไหมเรื่องกระดูกก็เรามีกี่ข้อเส้นเอ็นเรามีกี่เส้นสมองประสาทตาการทำงานของลูกตาทำงานของหูจมูกลิ้นกายทางการทำงานของหัวใจการทำงานของปอดการทำงานของเลือดลมไม่รู้เลยยังเหลืออีก12 นาที มันอากาศมันร้อนมันไม่มันนะแต่ถ้าเราเอาความร้อนมาเป็นบทเรียนมาเป็นครูตาหอนวิธีที่จะต่อสู้กับความร้อนนะครับเมื่ออูชุงกายยังตั้งกายให้ตรงแล้วหายใจเข้าให้รู้สึกว่าเย็นหายใจออกรู้สึกว่าเบาสบายผ่อนคลายวางให้จับความรู้สึกไปที่เย็นที่เราหายใจเข้าเพราะในความร้อนที่อยู่ในที่นี้มันมีความเย็นอยู่ด้วยแต่เมื่อจิตเราร้อนมันจะดูดความร้อนเข้ามาแต่ถ้าจิตเราเย็นมันก็จะดูดความเย็นก็ไม่เชื่อท่านเอาน้ำแข็งใส่แก้วในที่นี้ไม่มีน้ำเราเอาน้ำแข็งใส่แก้วไว้โชว์ไว้เดี๋ยวมันจะดูดไอ้น้ำเข้ามาจากที่แก้วเห็นไหมแปลว่าในที่นี้มีอากาศเย็นและอากาศร้อนแต่เมื่อมีน้ำแข็งเย็นก็ดูดเอามันจะเข้ากันได้โดยธาตุกราบใดก็ดีถ้าจิตของเราเย็นมันจะทำให้ร่างกายเย็นแล้วมันก็จะดูดครับเพราะในนี้มันมีสองอากาศทั้งอากาศเย็นและอากาศร้อนแต่ถ้าพอใจเราร้อนเราว่าไปจะมันไม่รู้พูดอะไรกูจะนั่งสมาธิเลยพูดเช้าอยู่นั่นนะไม่สงบเลยที่สงบมาแล้วกูชักจะวุ่นแล้วที่สงบมากดมาข่มมามันวุ่นไปจะหมดแล้วไม่ใช่แต่ถ้าพอเราจะพูดไปได้ไม่ใช่เราพูดจะเมื่อไหร่เราไม่ได้พูดเราเรื่องหายใจเข้ารู้สึกว่าเย็นหายใจออกรู้สึกว่าเบาสบายผ่อนคลายวางเรื่องราวทั้งหลายในโลกไม่เหลือแต่กายกับใจของเรานั่งอยู่หายใจเข้ารู้สึกว่าเย็นหายใจออกเบาสบายผ่อนคลายภายในท้องน้อยรอบสะดือตะโพกและบั้นเอวหายใจเข้ารู้สึกว่าเย็นหายใจออกเบาสบายผ่อนคลายภายในหน้าอกลิ้นปี่แผ่นหลังหัวไหล่หัวบ่าท่อนคอหายใจเข้ารู้สึกว่าเย็นหายใจออกเบาผ่อนคลายภายในระหว่างคิ้วหน้าไม่นิ้วคิ้วมาขมวดไม่ปวดแสบสมองปลุกว้าวเย็นวาบเลยครับเชื่อไหมไม่ได้โม้จริงๆด้วยแต่เราจะทำหรือเปล่าเราปรารถนาจะได้ความเย็นกลับมาทำเย็นให้เกิดขึ้นเราปรารถนาความร้อนเราทำให้ร้อนเกิดขึ้นในที่สุดเราก็ต้องไปหงุดหงิดฟุ้งซ่านนั่งแล้วมันแหมเพราะอะไรเพราะเราทำเองเราทำให้ทุกข์มันก็ทุกข์เราทำให้สุขนั่งเหมือนกันนี่เหมือนผมก็นั่งกับท่านเนี่ยผมก็ร้อนเหมือนกับท่านเนี่ยร้อนเหมือนกันนี่เหงื่อไหลไขย่อยแล้วมีพัดลมแต่ก็ไม่ได้เปิดเพราะบุญผมมีแต่ว่ากรรมมันบังไว้บุญมีครับถวายพัดลมแล้วแต่ไม่ได้เปิดยังอีก10 นาทีเอาลองเอาตอนนี้เป็นเบื้องต้นกับคืนนี้แล้วก็กลับไปใหม่แล้วเราจะรู้ตัวเองเลยว่าเราเป็นคนคดในข้องอกระดูกเมื่อเราไม่ได้ปฏิบัติดีไม่ได้ปฏิบัติให้ตรงไม่ได้ปฏิบัติเพราะว่าถ้ามันไม่ดีมันไม่ตรงนะครับถ้าไม่ดีไม่ตรงมันไม่รู้ไม่สามารถที่จะรู้ออกจากทุกข์ได้ถ้าไม่รู้ออกไม่ดีไม่ตรงไม่รู้ออกจากมันไม่สามารถที่จะปฏิบัติสามีจิตปฏิบัติตามสมควรแก่ทำได้เลยครับมันเป็นอัญญมัญญะอาศัยเหมือนกันต้อง4 อย่างนะองค์คุณของพระอริยสงฆ์1ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติรู้ปฏิบัติตามสมควรแก่ทำเมื่อปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติรู้ออกจากธรรมปฏิบัติตามสมควรแล้วเป็นเหตุให้เกิดรู้จักชั่วเว้นชั่ว
เป็นเหตุให้รู้จักดีทำดีได้ เป็นเหตุให้รู้จักสงบสะอาดบริสุทธิ์ปล่อยวางได้ เมื่อเว้นชั่วได้ทำดีได้สะอาดบริสุทธิ์จะเป็นเหตุให้เกิดพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกเห็นไหมมันเหมือนกับพัฒนาจากนอกไม้อ่อนๆจากไม่มีใบไม่จนให้มันค่อยมีใบมีกิ่งมีก้านไม่อะไรขึ้นมาจนมีแก่นและผลิดอกออกผลได้จากที่เป็นเมล็ดเม็ดเดียวเท่านั้นการศึกษาธรรมะการนำเอาธรรมะขอบคิดให้คนพิจารณาก็เหมือนกันเราต้องน้อมเอามาประพฤติปฏิบัติแล้วก็มาฝึกดูดังนั้นในอานัมปานะเนี่ยเป็นหลักธรรมหรือเป็นวิธีในการศึกษาเป็นวิธีในการปฏิบัติที่จะพระองค์สอนได้ละเอียดที่สุดเลยตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุดเลยแล้วในอัตตปานสติเนี่ยเป็นทั้งสมถะเป็นทั้งศีลเป็นทั้งสมถะแล้วเป็นทั้งวิปัสสนาเป็นทั้งวิมุตติเราจะใช้ไม่ใช้ก็เรื่องอะไรที่ผมพูดนี่ก็ให้ผ้าใหม่ก็ไปเริ่มอุจุงกายยังไปนั่งปฏิบัติทำยังไงให้ตรงก่อนแล้วก็ไปทำยังไงให้กายใจมีศีลทำยังไงไม่ให้นั่งแล้วไม่ให้ร้อนก้นไม่ให้เจ็บเอวเจ็บหลังไม่ให้มึนไม่ให้เมื่อยไม่ให้ตื้อไม่ให้ตึงไม่เกร็งไม่ให้เครียดไม่ให้แข็งเกินไปไม่ให้อ่อนเกินไปไม่ให้หนักเกินไปไม่ให้เบาเกินไปไม่ให้ร้อนเกินไปไม่ให้เย็นเกินไปไม่ให้หย่อนเกินไปไม่ให้ตึงเกินไปไม่ให้ว่างเกินไปไม่ให้วุ่นเกินไปไม่ให้รู้มากไปไม่ให้รู้น้อยไปพอดีปิ้งแล้วเดี๋ยวท่านจะเห็นธรรมตามธรรมชาติของมันที่มันเป็นอยู่มันจะโอ้ไม่มีอะไรบดบังเลยกายก็อยู่ตรงนี้เวทนาก็อยู่ตรงนี้จิตก็อยู่ตรงนี้ธรรมก็อยู่ตรงนี้สติตรงนี้รูปก็อยู่ตรงนี้เวทนาก็นี้สัญญาก็อยู่นี้สังขารก็อยู่ตรงนี้วิญญาณก็อยู่ตรงนี้ตาก็อยู่ตรงนี้หูก็อยู่ตรงนี้จมูกก็อยู่ตรงนี้ลิ้นอยู่ตรงนี้ผมก็อยู่ตรงนี้ขนก็อยู่ตรงนี้ฟันก็อยู่ตรงนี้เล็บก็อยู่ตรงนี้หนังก็อยู่ตรงนี้ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วเรากำลังไปแสวงหาอะไรเราไปเรียนไปอยู่ตรงไหนไปหาวิเวกไปหาความสงบก็อยู่ตรงนี้ความวุ่นวายก็อยู่ตรงนี้ความหลับก็อยู่ตรงนี้ความตื่นก็อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นแล้วว่าไงเพชรอยู่ในหัวคังคกแล้วถ้าคังคกไปหาเพชรทำไมศีลก็อยู่ตรงนี้ปกติก็อยู่ตรงนี้ไม่ปกติก็อยู่ตรงนี้มีสมาธิก็อยู่ไม่มีสมาธิแต่พระองค์ยังให้ดูอยู่นะจิตประกอบโดยราคะก็รู้ว่าประกอบด้วยมีราคะไม่มีราคะก็อยู่ตรงนี้มีราคะก็อยู่ตรงนี้ไม่มีราคะก็อยู่ตรงนี้มีโทสะก็อยู่ตรงนี้ไม่มีโทสะก็อยู่ตรงนี้มีโมหะก็อยู่ตรงนี้ไม่มีโมหะเลยจิตที่มีสมาธิก็อยู่ตรงนี้จิตไม่มีสมาธิจิตมีมหคตะจิตไม่มีมหคตะจิตที่ตั้งมั่นจิตไม่ตั้งมั่นจิตที่อิสระจิตไม่อยู่ตรงนี้หมดเราพูดอย่างนี้พวกพระใหม่ๆก็ไม่เพลินไม่สนุกว่ามันไม่เห็นภาพไม่เหมือนเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นมันเห็นภาพอย่างอีก5 นาทีวันนี้ผมก็ตั้งใจนะวันนี้ก็มาแต่ว่าวันนี้ให้บทเรียนกับพระใหม่ส่วนพระเก่าไม่ต้องแล้วรู้หมดแล้วที่รู้มาไม่ได้เอามาใช้เลยหมดไปแล้วที่รู้มาเลยไม่ได้ทำตามที่พระเจ้าสอนอย่าเรื่องมาเป็นเรื่องเล็กน้อยนะถ้าเราไม่มีอุชุงกายังเนี่ยเพราะมันเป็นการสอนระดับเบื้องต้นแล้วละเอียดสุขุมคัมภีรภาพลงค่อยลึกละเอียดไปตามลำดับอุชุงกายังตั้งกายให้ตรงบางทีตรงแล้วนะแต่ว่าเอ็นไปข้างหน้าเอ็นไปข้างหลังบางทีตรงแล้วแต่ว่าเอ็นไปข้างซ้ายบางทีเอ็นไปข้างขวาเห็นไหมเราไม่ได้เอามาใช้เลยเนี่ยอุจุงกายยังตั้งกายให้ตรงคืนนี้เอาแค่นี้ เอาแค่อุจุงกายยังเอาไปทำ10 วันเนี่ยไปทำก็จะทำยังไงนั่งยังไงไม่ให้ร้อนก้นไม่ให้ปวดหัวเข่าไปทำสมาทานศีลให้ได้ก่อนนั่งยังไงไม่ให้ปวดหัวเข่าไม่ให้ร้อนก้นไม่ให้จุกเสียดแสบร้อนในท้องไม่ให้เจ็บเอวไม่ให้ตื้อไม่ให้ตึงคับอกคับใจร้อนอกร้อนใจไม่สบายออกมาไม่ให้ปวดหลังไม่ให้มึนเมื่อยหัวใจไม่ใช่นั่งหน้านิ้วคิ้วกับหมด
กัดฟันรถนั่งตัวแข็งไม่กระดุกกระดิกนะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราเกิดกระดุกกระดิกไม่ได้ว่าหาว่าเราไม่มีสมาธินั่งโชว์นั่งแอคชั่นนั่งอวดนั่งพอก็ตีละครั้งเป้งนิพพานโล่งอกแต่ถ้าเรานั่งได้ศีลจริงๆได้สมาธิโอ้ยนั่งเนี่ยไม่กลับไปนอนแล้วครับอุ้ยมันผมไปทำวัดสวดมนต์อยู่ที่ถ้ำเสือกำลังทำเราเกิดมันรวมปั๊บมันนั่งเขาทำวัดสวดมนต์ไปแล้วลูกก็ไปหมดแล้วจนรุ่งสว่างเขามาทำวัดต่ออีกอ้าวเรายังนั่งอยู่อีกโอ้ยมันสุดยอดมันจริงๆอ่ะมันเจออย่างนั้นจริงๆอ่ะนะเรานะเนี่ยถ้าเราจะทำไงเนี่ยเราโง่มาทางงานมานั่งมันที่น่าเสียดายที่สุดคือเรามานั่งทำให้เจ็บปวดรวดร้าวแล้วมานั่งกำหนดเนี่ยมันผมไม่เคยเจอแต่เขาบอกว่าถ้าไม่โง่มันคนไม่รู้จักโง่มันไม่ฉลาดอุ้ยกูดิโง่นั่งทนมาตั้งนานตั้งหลายปีโอ้ยโง่ความฉลาดมันเกิดขึ้นทันทีเขามันเลยต้องทนโง่ไปอยู่อย่างนี้ครับจนกว่ามันจะเกิดความฉลาดมันไม่ปวดไม่เข็ดไปนั่งให้ปวดให้เข็ดแล้วมันนั่งกำหนดว่าปวดโนเข็ดโนปวดทนให้มันจนหายปวดหายเข็ดแล้วก็ได้สมาธิผมนั่งผ่านแล้วอวดเขาอีกแล้วหลงความสงบบ้าความสงบแล้วก็อวดความสงบโอ้ยผมนี่สำนวนหลวงพุทธทาสหลงศีลบ้าศีลอวดศีลหลงสมาธิบ้าสมาธิอวดสมาธิหลงปัญญาบ้าปัญญาอวดปัญญาเห็นไหมเหลือ3 นาที3 นาทีนะมากไปไม่ได้ครับมันจะอาเจียนสังเกตเลยนะถ้าฟังธรรมะมากมันมึนหมดเลยครับโอ้ยเหงื่อแตกปักแล้วต้องเปลี่ยนอารมณ์ฟังเพลงดูหนังอะไรเยอะๆระบายสบายเหมือนเรายกปลาขึ้นจากน้ำมันกระดิ้วมันจะลงไปในน้ำไม่ได้เลยกระดิ้วแล้วมารมันจะเวลาเราศึกษาธรรมเราปฏิบัติธรรมมาฟังเทศน์มารมันจะมาง่วงบ้างเบื่อบ้างหงุดหงิดบ้างคิดถึงไอ้โน้นก็แต่พอเลิกไอ้ที่ปวดที่เข็ดที่เมื่อยหายหมดเลยครับคิดว่ามารไม่มีพอมันเราได้พวกแล้วไม่ต้องแล้วปล่อยมันเป็นพวกเราแล้วปล่อยไปแต่พอเริ่มพอเข้าเกียร์เดินหน้าเราจะเริ่มปฏิบัติไม่ถึง5 นาที10 นาทีครับหนักหัวก่อนเลยหลังงอพอไปสักพัก5 นาที10 นาทีหนักหน้าพอไปอีกทีก็หนักตาพอไปอีกที10 นาทีหนักพอไปสักครึ่งชั่วโมงหนักใจครับปล่อยวางมันก็เป็นอย่างนี้วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าอาทิตย์แล้วอาทิตย์เล่าเดือนแล้วเดือนแล้ว1 ปีผ่านไป2 ปีผ่านไป10 ปีผ่านไป20 ปีเป็นยังไงเราก็ยังเหมือนเดิมหมดเวลา3 ทุ่มก็ขออนุโมทนาบุญกับพวกเราทั้งหลายนะครับที่อุตส่าห์ตั้งใจทนฟังบางองค์ก็หลับไปรูดเดียวเลยไม่เกี่ยวเลยบางคนก็ปล่อยวางก็พูดอะไรรู้หมดอะแต่พูดเรื่องอะไรไม่รู้ รู้ว่าพูดป๊อเหมือนสมัยที่ผมไปอยู่ถ้ำเสือใหม่ๆนะผมหันไปดูตอนผมไปจากวัดมาตุจังหวัดพังงาไปถ้ำเสือใหม่ๆผมไปหันไปดูโอ้เขาทำวิปัสสนาแบบนี้นะละก็นั่งหัวงอนะนั่งหลังงอคอพับหัวห้อยถ่ายรูปจากข้างหลังไม่เห็นหัวนั่งแบบว่าหูสูงกว่าหัวนั่งหูสูงกว่าหัวนั่งหูว่าอ๋อหันไปดูพระก็เหมือนกันดูแม่ชีก็เหมือนกันเอาไปดูหลวงพ่อก็เหมือนกันหลวงพ่อ
แต่หลวงพ่อหลังไม่งอแกงอไม่ลงเพราะแกใส่ของเต็มหมดหลังแกก็งอโอ้พอนั่งอย่างนี้ผมก็เลยนั่งหมดเวลาพอดี นั่งกำหนดอายตนะภายในครับกำหนดที่ใจนั่นไม่หลับนะถ้าหลับน้ำลายบูดมันจะย้อยแต่ถ้าเรากำหนดรู้บางทีเรานั่งปุ๊บอยู่ตรงนี้เขามาถามพี่หลับไหมไม่หลับฟังหลวงพ่อไหมฟังหลวงพ่อเทศรู้ไหมรู้แล้วก็เทศเรื่องอะไรไม่รู้ รู้ว่าแกเทศได้ยินเสียงเป่าแต่ไม่รู้มันเพียงแต่รู้เสียงที่มันกระทบมันรู้ว่าพูดอยู่แต่มันไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวอะไรเพราะมันมีแต่สัมปชัญญะมันไม่มีสติมันมีแต่สัมปชัญญะมันจะรู้ก็พูดเรื่องมันแต่มันระลึกไม่ได้ว่าเรื่องอะไรนะครับดังนั้นหมดเวลานะก็ขออนุโมทนาบุญเดี๋ยวตอนกลางคืนนี่ตอนหัวค่ำนี่ดีนะมันร้อนมันไม่ค่อยหลับนะมันร้อนมันเสียอย่างเดียวคือมันไม่ค่อยหลับแล้วนะแต่ว่ามันร้อนไปหน่อยตอนหัวรุ่งนี่ดีนะมันเย็นดีมันสงบดีแต่มันเสียอย่างเดียวเหมือนกันมันขี้หลับครับเลยไม่ดีทั้งค่ำทั้งรุ่งเลยเอาวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาผมจะอยู่กับท่านวันนี้วันที่1ผ่านไปวันนี้ก็เป็นวันที่2ผมจะอยู่ได้แค่สัก7 วันเท่านั้นนะครับทุกปีบางปีมันก็จะอยู่ได้ทั้ง10 วันแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไปแบ่งให้กับถ้ำแอร์พักพวกกันแล้วก็ไปช่วยตรงนั้นก็ดีเป็นสถานที่บำเพ็ญของพระพุทธศาสนาตรงนั้นมันเป็นป่องภูเขาไฟระเบิดแล้วไปนั่งตรงนั้นมันสัมผัสอะไรได้ดีมากแล้วก็พระที่ไปจำนวนก็70-80 รูป40 รูป 70 รูปแล้วก็ต้องขึ้นเขาไปแล้วปฏิบัติมันก็ดีไปอีกอย่างเขาไปแบ่งให้เพราะเขาจัดวันที่15เขาเข้าวันที่15นี่92เริ่มแบ่งมาให้นี่7 วันแล้วแบ่งมา7 วันนะก็ขออนุโมทนาบุญขอพลังในสงฆ์ผลแห่งทานในที่ท่านได้เสียสละจาคะทำบุญมาดีแล้วจงดำเนินให้ท่านทั้งหลายจงสมบูรณ์พูนผลในเครื่องอุปโภคบริโภคมีพลานามัยแข็งแรงปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยไกลจากอุปสรรคเครื่องเศร้าหมองจิตใจอันใดที่บังเกิดมีขึ้นมาแล้วก็พลันมาลายหายไปด้วยพลังในสงฆ์ผลแห่งทานที่เราได้เสียสละจากอาทำบุญไปแล้วศีลอันใดที่เราสำรวมระวังจนกายใจเป็นปกติขอพลังในสงฆ์ผลแห่งศีลจงดลบันดาลให้พวกเราทั้งหลายจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในโภคทรัพย์ปัญหานานับประการที่บังเกิดมีขึ้นมาแล้วก็พลันมาลายหายไปด้วยพลังในสงฆ์ผลแห่งศีลแถมยังเป็นผู้ที่งามสมวัยสมฐานะสมหน้าที่สมาธิอันใดที่เราตั้งใจบริกรรมภาวนาฟังธรรมด้วยดีจนจิตใจสงบแน่วแน่นิ่งดิ่งลงไปในขณะนั้นจิตนั้นขออำนาจจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอันเกิดจากพลังแห่งสมาธิในขณะจริงนั้นจึงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายไม่ว่าจะคิดทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็สำเร็จความมุ่งปรารถนาด้วยอำนาจใจอันตั้งมั่นอันเกิดจากพลังแห่งสมาธิในขณะหนึ่งจิตนั้นธรรมะอันใดที่ท่านได้ยินได้ฟังในค่ำคืนของวันนี้ก็ขอให้เป็นข้อคิดและกิจเตือนใจก็ให้เกิดดวงปัญญาสว่างไสวขึ้นมาในจิตสามารถพิจารณาตัวเองเห็นตัวเองรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองรู้จักฝึกหัดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้พ้นภาวะแห่งความเป็นทุกข์อันเกิดจากธรรมะอันเกิดจากปัญญาที่ได้ยินได้ฟังแล้วในค่ำคืนของวันนี้ถ้าพวกเราทั้งหลาย ยังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏทุกข์ก็ขอให้สมบูรณ์ผลด้วยสมบัติทั้ง2 ประการถ้าพวกเราทั้งหลายเบื่อหน่ายที่จะคลายจากความทุกข์ทั้งปวงทั้งหมดนั้นจงเพิ่มบูรณ์สร้างสรรค์ศรัทธาศึกษาในพุทธธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาและพระอริยสาวกอริยครูทั้งหลายด้วยการน้อมนำมาขบคิดใคร่ครวญทำความเข้าใจให้รู้จักให้รู้จริงให้รู้แจ้งให้รู้จบให้หมดความกังขาหมดความสงสัยแล้วน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยศรัทธาให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยความภาคเพียรให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยสติให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยสมาธิให้เป็นผู้ที่เจริญด้วยปัญญาจนบังเกิดญาณกำจัดอาสวะกิเลสเหตุที่เป็นทุกข์ให้หมดไปสิ้นไปเป็นปัจจัยให้ถึงพระนิพพานโดยที่สุดทุกรูปทุกนามทุกท่านเถิด
นิมนต์พระอาจารย์กรรมและก็รูปกรรม
ดสอบ1 2 3เช็คเช็ค1 2 3